여러분 다시 뵙게 돼서 반갑습니다. ยินดีที่ได้พบกับพี่น้องนะครับ 그 익숙한 얼굴이 많이 뵈는 것 같아요. ก็บางคนนะครับดิฉันเองก็จำหน้าได้อยู่นะครับ 그리고 해마다 얼굴들이 더 환하게 변하는 것 같습니다. แล้วก็ที่ดิฉันรู้อีกเรื่องหนึ่งก็คือทุกๆปีที่ได้เจอหน้าพี่น้องแต่ละคนนะครับสว่างขึ้น 예, 이상하게 말씀이 들어가서 우리 그 생각을 자유롭게 하고 새롭게 하면 얼굴이 변합니다. เพราะว่าเมื่อพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตเรานะพระวจนะที่อยู่ในชีวิตเราทำให้หน้าพวกเราสว่างขึ้น 예, 그거는 세계 공통인 것 같아요. นี่เป็นเรื่องทั่วโลกเหมือนกันนะครับ 제가 처음에 아프리카에 가서 어떤 교회에 갔을 때 해마다 가면 사람들의 얼굴이 그렇게 변하는 걸 봤습니다. เมื่อวันหนึ่งที่ผมไปแอฟริกาทุกๆปีที่ไปแอฟริกานะครับพี่น้องที่อยู่ที่นั่นก็พี่น้องทุกๆปีนะครับจะสว่างขึ้นจริง 예, 그리고 이 말씀을 우리 성도들에게 가르쳤을 때 우리 성도들의 얼굴도 그렇게 변했습니다. ๆและเมื่อดิฉันเองก็เอาพระคำมาแบ่งปันให้ที่คริสตจักรเหล่าไว้นะครับหน้าพี่น้องไว้ก็ทุกอาทิตย์นะครับสว่างขึ้นเช่นกัน 네, 여러분들은 자신이 매일 얼굴을 거울을 보기 때문에 잘 모르겠지만 저같이 1년에 한두 번 보는 사람들 눈에는 확연하게 차이가 납니다. คงมีพี่น้องที่ดูกระจกทุกๆวันคงไม่รู้สึกว่าแตกต่างกันมากแต่ว่าดิฉันเองนะครับเจอกับหน้าพี่น้องได้ปีละครั้งนะครับงั้นผมก็รู้ชัดเจนว่าหน้าพี่น้องนะครับสดใสขึ้นมากเลยนะครับ 예, 속사람이 변하면 겉사람도 변하게 되어 있습니다. เพราะว่าถ้าภายในคนเปลี่ยนนะครับภายนอกคนก็เปลี่ยนเช่นกัน 예, 저는 이번에 1시간을 가르치게 되어 있는데요. ดิฉันมีโอกาสที่แบ่งปันพระคำประมาณชั่วโมงหนึ่งกับพี่น้องนะครับ 저는 여러분이 가지고 있는 그리스도인의 능력에 대해서 오늘 나누고자 합니다. วันนี้อยากจะแบ่งปันให้พี่น้องก็คือสิทธิอำนาจที่อยู่ในพี่น้องนะครับ 예, 우리가 예수 믿을 때 성령을 받게 되죠. เมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์เราก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 예, 사도행전 1장 8절에 성령이 임하시면 너희가 권능을 받고 능력을 받는다고 했습니다. กิจกรรมบทที่1ข้อที่8ก็บอกว่าเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามานะครับเราได้รับฤทธานุภาพนะครับ 예, 그 능력으로 예루살렘과 온 유대와 사마리아 땅끝까지 이르러서 증인이 될 것이라고 했습니다. และหลังจากเราได้รับฤทธานุภาพแล้วนะครับเราได้เป็นสักขีพยานของพระองค์ที่ไปถึงกรุงเยรูซาเล็มและทั่วยูเดียและทั่วโลกนะครับ 네, 예수님을 영접하고 성령을 받게 되면 우리가 능력을 받게 된다는 것이죠. หมายความว่าถ้าวันไหนที่เรารับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเราได้รับพลังไหนเรา 예, 우리가 성령을 받는 순간에 모든 능력을 받게 되지만 그 능력이 내 삶에 나타나는 것은 점진적입니다. แม้ว่าเรารับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เดียวก็เต็มนะครับแต่ว่าเราเอาพลังของพระวิญญาณที่อยู่ข้างในออกมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับจะค่อยๆเราใช้ได้มากขึ้น 그래서 우리 기독교는 아주 종교랑 아주 다릅니다. นี่เป็นสิ่งที่เราแตกต่างกับศาสนาอื่น 네, 종교는 그냥 모든 것이 다른 종교들은 그 어떤 신에게 능력이 있다고 생각을 해요. ศาสนาทั่วไปนะครับเขาเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยมีอำนาจผู้เดียว 그래서 그 능력을 좀 힘입으려고 그 능력을 받으려고 계속 이제 노력을 하게 됩니다. เพราะฉะนั้นศาสนาอื่นนะครับเขาพยายามรับพลังที่อยู่กับพระเจ้าผู้เดียวนะครับ 그러나 우리 기독교는 능력은 우리가 성령을 받을 때 다 받게 되는 것이고 그것을 밖으로 나타내는 작업이 남아 있습니다. แต่ว่าสำหรับพี่น้องคริสเตียนแตกต่างกันก็คือแม้ว่าฤทธิ์อำนาจของพระองค์พลังของพระองค์คือก็มีแต่ผู้เดียวก็จริงแต่ผู้นั้นนะครับอยู่ข้างในเรานะครับ 예, 어떤 사람이 하나님으로부터 그 능력, 성령을 받았음에도 불구하고 예수를 안 믿는 사람과 똑같이 능력이 없이 살 수도 있습니다. เพราะฉะนั้นถ้ามีคริสเตียนใดที่รับพลังของพระเจ้าในข้างในก็ตามบางคนใช้น้อยบางคนใช้มาก 또 어떤 사람은 똑같은 능력을 받고도 그것을 해마다 발전시키면서 실제로 삶에 나타나게 하죠. เพราะฉะนั้นบางคนนะครับพลังที่อยู่ข้างในตัวเองจะออกมาเต็มที่บางคนนะครับ
ก็ไม่ฉายเลยก็มีบ้าง 그래서 우리가 이걸 생각할 때 하나님께서는 영적인 영역에 그 창조를 하셨고 그리고 우리는 그 영적 영역에 창조된 것을 자연적인 영역에 창조해내는 사람들입니다. เพราะฉะนั้นสำหรับพระเยซูคริสต์นะครับสำเร็จฤทธิ์อำนาจของพระองค์ที่อยากให้กับพวกเรานะครับเต็มที่ในวิญญาณของเรา แต่สิ่งที่เหลือก็คือเราเชื่อเรื่องนี้ด้วยใจและให้สำแดงออกมาในชีวิตจริงของเรานะครับนี่เป็นหน้าที่บุคคล 예, 그래서 이 땅에서 실제를 나타내는 것은 상당히 많이 우리 손에 있습니다. เพราะฉะนั้นให้เรื่องที่พระเยซูสำเร็จมาให้ออกมาเป็นชีวิตจริงเรานะครับไม่ใช่อยู่ในมือของพระเจ้าเท่านั้นอยู่ในมือของคุณด้วยเช่นกัน 예, 복음을 받아들이고 거듭나고 성령을 받았다면 누구든지 자기의 미래를 바꿀 수 있는 능력이 있는 것입니다. ไม่ความว่าวันไหนที่เราต้อนรับพระเยซูคริสต์และรับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเรามีฤทธิ์อำนาจของพระองค์ที่เปลี่ยนสถานการณ์ชีวิตของตัวเองนะครับอยู่กับทุกคนเลย 예, 우리가 예수님을 믿고 성령을 받을 때 모두 다 능력을 받았습니다. เมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์ทุกคนก็ได้รับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าในตัว 그러나 그 능력을 나타내는 것은 각자 지금 다른 그 수준에 있죠. แต่ว่าการเติบโตที่สำแดงออกเรื่องนี้นะครับแต่ละคนแตกต่างกันอ 예, ยู่ 우리가 우리 안에 있는 능력을 잘 관리하는 것을 우리가 안다면은 훨씬 더 실제를 많이 나타낼 수 있겠습니다. ไม่ความว่าถ้าเรารู้วิธีที่ดูแลจิตใจของตัวเองควบคุมจิตใจของตัวเองได้ไม่ความว่าเราก็ให้เรื่องของพระเยซูเป็นจริงในชีวิตตัวเองก็มากขึ้นกว่าเดิม 저는 오래전에 제가 예수 믿고 성령을 받으면서 제가 급격하게 변하는 것을 제가 경험했습니다. เมื่อดิฉันต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้วดิฉันก็รู้แล้วว่าชีวิตดิฉันนะครับเปลี่ยนรวดเร็วนะครับ 예, 성령을 받고 나서 제가 하나님 말씀을 읽기 시작했고 그리고 기도를 하기 시작했습니다. เมื่อรับเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วดิฉันก็เริ่มอ่านพระคัมภีร์และเริ่มอธิษฐาน 그래서 제 삶에 정말 급격한 변화가 있는 것을 저는 경험했습니다. และดิฉันก็ได้รับการเปลี่ยนชีวิตในทุกๆส่วนในชีวิต 그러나 제가 신앙생활하면서 본 많은 사람들은 모두 다 그렇지는 않았습니다. แต่ว่าเท่าที่ดิฉันสังเกตดูพี่น้องคริสเตียนที่เชื่อพระเยซูคริสต์รอบข้างนะครับทุกคนนะครับไม่เหมือนดิฉันนะครับ 예, 어떤 사람들은 예수 믿고 구원받고 성령을 받고 방언을 말함에도 불구하고 변화가 아주 적고 아주 서서히 일어나는 것을 봅니다. แม้ว่าบางคนเชื่อพระเยซูคริสต์ก็ตามชีวิตเขานะครับเปลี่ยนช้ามาก 예, 근데 최근에 제가 몇 사람이 급격하게 변하는 것을 또 발견했습니다. แต่ว่าจะช่วงนี้นะครับดิฉันเห็นชีวิตบางคนที่เปลี่ยนรวดเร็วนะครับ 제가 언젠가 간증했는 것 같은데요. ดิฉันก็มีโอกาสเป็นพยานขังหนึ่ง 예, 저희 엄마는 한 60이 넘어서 예수를 믿게 됐습니다. คุณแม่ของดิฉันนะครับเชื่อพระเยซูช่วงอายุ65 ปีกว่า 근데 워낙에 열심인 사람이었어요. แต่ว่าคุณแม่ดิฉันนะครับเป็นคนที่ตั้งใจใช้ชีวิต 예, 예수 믿자마자 교회 예배란 예배는 다 참석했고요. เชื่อปุ๊บเขาก็ไปนมัสการ 뭐 시간만 나면 성경을 읽었고 ถ้ามีโอกาสมีเวลาตั้งใจอ่านพระคัมภี 예, ร์ 집에서 혼자 예배드리고 그렇게 아주 충성스럽게 하는 사람이었습니다. เป็นอธิษฐานในบ้านทุกวัน 그래서 몇 년이 지났는데도 제가 볼 때 변화가 별로 보이질 않는 거예요. แต่ว่าแม้ว่าคุณแม่รับเชื่อพระเยซูนานขนาดไหนก็ตามชีวิตคุณแม่นะครับไม่มีการอะไรเปลี่ยนไป 예, 방언을 받았지만 방언이 이렇게 같은 음절을 계속하는 그런 방언을 하고 있었습니다. แม้ว่าคุณแม่รับพระวิญญาณบริสุทธิ์และพูดภาษาแปลกๆก็ตามคุณแม่นะครับไม่มีอะไรที่เปลี่ยนมากในชีวิต 예, 그러니까 재미가 없으니까 방언을 많이 하진 않았어요. คุณแม่เองก็ไม่สนุกกับพูดภาษาแปลกๆก็เลยคุณแม่ก็ไม่ค่อยพูดภาษาแปลกๆมากด้วย 그렇게 열심히 신앙생활 하는데 여전히 삶에 대해서 걱정하고 แต่แม้ว่ายังไงก็ตั้งใจใช้ชีวิตเหมือนผู้เชื่อก็ตาม 예, 말도 변하지 않고 사람 얼굴도 변하지 않는 겁니다. การพูดคุณแม่ก็ไม่มีการเปลี่ยนชีวิตจริงของแม่ก็ไม่มีการเปลี่ยนอะไรสักอย่าง 그래서 제가 너무 의아했어요. ดิฉันก็สงสัยนะครับ 그래서 제가 주님께 물었습니다. เพราะฉะนั้นดิฉันถามกับพระองค์ว่า 우리 엄마는 저렇게 열심히 신앙생활하는데 왜 저렇게 변하지 않을까요? ทำไมคุณแม่ดิฉันตั้งใจเชื่อพระเยซูขนาดนั้นทำไมไม่มีการเปลี่ยนครับ 그리고 제가 혹시 나이가 너무 많아서 안 되는 건가 이런 생각을 했습니다. ก็เลยดิฉันก็คิดว่าคุณแม่เนี่ยเพราะมีอายุมากหรือเปล่า
그러나 고체가 그게 진리가 아니란 걸 알았어요. แต่ว่าดิฉันนะครับอีกไม่นานรู้แล้วว่ามันไม่ใช่เป็นความจริง 하나님의 말씀의 진리는 5살짜리에게도 진리고 10살짜리에게도 진리고 70, 80 먹은 사람에게도 진리입니다. สำหรับความจริงของพระองค์นะครับความจริงสำหรับอายุ5 ขวบความจริงสำหรับอายุ55ความจริงอายุสำหรับ85ด้วย 예, 그리고 진리는 우리를 자유케 합니다. แล้วก็ความจริงนั้นนะครับทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไทยด้วย 그래서 하루는 기도를 하는데 하나님께서 환상을 보여주셨어요. แต่วันหนึ่งนะครับดิฉันอธิษฐานพระองค์ก็เปิดเผยให้ดิฉัน 예, 환상 중에서 우리 엄마는 저에게 무슨 말을 열심히 하고 있었습니다. ในฝันนะครับคุณแม่พยายามพูดอะไรสักอย่างกับดิฉัน 근데 저는 그 말을 알아들을 수가 없었어요. แต่ดิฉันไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่แม่พูดได้ในฝัน 자세히 보니까 입에다 뭘 2개 물고 있는 거예요. ดิฉันก็ตั้งใจมองเห็นว่าทำไมสิ่งที่แม่พูดไม่ได้ยิน ก็เลยรู้ว่าแม่กัดอะไรบางอย่างในปาก 마치 구슬 같은 걸 2개 물고 있었습니다. 구슬 같은 걸 2개 물고 แม่ 있었습니다. นะครับมีอะไรองค์กลมลูกองค์กลมนะครับอะไรนะติดในปาก 그러니까 아무리 말을 해도 내가 못 알아듣는 ก็ 거예요. เลยแม่พยายามพูดแต่ดิฉันไม่สามารถฟังได้เลย 제가 환상을 보고 나서 깨달았습니다. หลังจากดิฉันฝันแบบนี้แล้วนะครับเข้าใจว่า 아, 우리 엄마가 말하는 말에 뭔가 문제가 있구나. สำหรับแม่เนี่ยมีปัญหาในการพูด 항상 예수 믿고 나서 그렇게 신앙생활 열심히 하면서도 염려하는 말이 끝이지 않았어요. เพราะว่าสำหรับแม่นะครับตั้งใจเชื่อพระเยซูพยายามทำสิ่งที่คริสตจักรบอกว่าทำโน่นทำนี่นะครับก็ยังไงก็ไม่มีการเปลี่ยน 예, 항상 무슨 일을 하면 그 전부터 한참 걱정을 합니다. แต่ตั้งแต่วันนั้นนะครับดิฉันเข้าใจว่าแม่สิ่งที่ผิดพลาดก็คือการพูดที่กังวล 그게 예수 믿고도 변하지 않았었습니다. นี่เป็นสาเหตุที่แม่เชื่อพระเยซูคริสต์ก็ไม่มีการเปลี่ยนไป 예, 두 번째는 그것도 말이었는데요. 두 번째는 누군가가 이렇게 칭찬을 할 때 항상 겸손한 태도기 때문에 부정하는 말을 합니다. ข้อที่สองนะครับคือแม่นะครับมีคนชมแม่ก็ตามแม่นะครับก็คิดว่าจะเรื่องถ่อมใจก็คือต้องปฏิเสธว่าที่คุณชมอยู่ไม่ใช่เป็นเรื่องจริงของดิฉัน 그래서 제가 하루는 엄마에게 그 얘기를 했습니다. ก็ดิฉันก็บอกกับแม่ว่า 제가 본 거를 얘기하고 그리고 엄마가 그 2가지를 고치셔야 될 것 같다고 얘기했습니다. ก็สิ่งที่ฝันมาบอกให้แม่นะครับแล้วก็บอกกับแม่ว่าแม่ควรจะเปลี่ยน2เรื่อง 그리고 이제 방언기도 열심히 시켰습니다. หลังจากนั้นดิฉันก็ให้คุณแม่พูดภาษาแปลกๆให้มากขึ้น 그리고 엄마가 그 2가지를 고치고 나서 벼랑간에 변하기 시작을 하는 거예요. แล้วก็หลังจากคุณแม่เปลี่ยนทั้ง2เรื่องที่ดิฉันบอกให้นะครับหลังจากนั้นชีวิตแม่ก็เปลี่ยนไป 네, 입만 열면 감사하다고 말하고요. ถ้าคุณแม่ตื่นขึ้นมาอ้าปากนะครับแม่พูดแต่เรื่องคำขอบคุณ 하나님이 모든 걸 예비하신다고 말하고 แล้วก็แม่ก็พูดตลอดว่าพระเจ้าเตรียมทุกอย่าง 난 평생에 아무 걱정이 없다고 말하고 แล้วก็แม่ก็เปลี่ยนคำพูดว่าดิฉันไม่มีการห่วง 예, กังวล 너무 행복하다고 말했습니다. แล้วแม่ก็บอกว่าดิฉันมีความสุข 예, 그렇게 변해가지고 99세까지 사시다가 하늘나라로 가셨습니다. ตั้งแต่วันนั้นแม่มีการเปลี่ยนชีวิตแล้วนะครับจนถึงอายุ95ที่เสียชีวิต 예, 하나님이 우리 엄마에게 능력을 안 주셨기 때문에 변함이 없었던 게 아니죠. ไม่ใช่ว่าพระเจ้าไม่มีฤทธิ์อำนาจของพระองค์ให้แก่คุณแม่ 엄마가 그 받은 축복을 실제화하는데 뭔가 걸림돌이 있었던 แต่ 것입니다. ว่าแม่นะครับอุปสรรคบางอย่างที่ไม่สามารถให้ความจริงของพระองค์เป็นจริงในชีวิตประจำวันได้ 주로 우리가 나이가 많이 들게 되면 세상의 것이 많이 들어가 있잖아요. แต่ยิ่งอายุมากขึ้นเราก็ประสบกันหลายอย่างจึงมีของโลกมีติดตัวไว้ 그래서 세상에 많이 들어가 있기 때문에 그만큼 변화도 힘들다고 생각합니다. เพราะฉะนั้นมีความคิดที่ไม่เหมือนพระคำเยอะจึงพระคำฤทธิ์อำนาจของพระองค์ก็ออกมาน้อย 근데 2년 전에 제가 어떤 그 연세가 많으신 분이 예수를 처음 믿게 된 걸 보았습니다. แต่2 ปีที่แล้วนะครับดิฉันเห็นกรณีหนึ่งที่มีคนหนึ่งที่อายุมากเพิ่งเชื่อพระเยซูและได้รับชีวิตที่เปลี่ยน 예, 그 성도님은 연세가 80이 넘으신 분이었어요. 우리 성도의 아버님이셨습니다. สมาชิกคนนั้นนะครับอายุ80เขาเป็นคุณพ่อของสมาชิกในที่โบสถ์เรา 항상 불교 교회 절도 짓고 하신 분이었는데요. 늘 목사에 대해서 욕을 했습니다. คุณพ่อคนนั้นนะครับก็เชื่อศาสนาพุทธมา80กว่าปี และทุกครั้งที่เขาพูดถึงเรื่องศาสนาคริสต์นะครับเขาก็ด่าและบ่น 근데 이제 이 딸이 이제 딸도 불교 신자였는데 우리 교회 와서 예수 믿고 많이 변했습니다. แต่หลังจากลูกสาวนะครับเชื่อพระเยซูในที่โบสถ์เรานะครับเขา
ลูกเองก็มามีการเปลี่ยนชีวิตเยอะ 예, 그리고 기도를 계속 그 아버지를 위해서 기도를 했어요. แล้วก็อธิษฐานเพื่อคุณพ่อตลอด 그리고 드디어 예수님을 영접하게 됐습니다. 네. 드디어 그분이 예수를 영접하게 ถึงเว 됐습니다. ลาแล้วคุณพ่อนะครับเชื่อพระเยซูคริสต์ 그 몸이 좀 불편하셔 교회 기도를 받으러 오셨어요. คุณพ่อก็ร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยเขาก็มาโบสถ์แล้ว เราก็มีโอกาสที่วางมืออธิษฐานให้พวกเขา 그래서 저하고 우리 병아돈사하고 둘이 기도를 했습니다. ก็เลยอาจารย์พอกับดิฉันเองนะครับวางมืออธิษฐานเพื่อเขา 아, 기도를 받자마자 눈물을 흘리시면서 ตั้งแต่เราวางมือปุ๊บก็คุณพ่อคนนั้นก็ร้องไห้ 하나님이 자기 안으로 쑥 들어오셨다고 말하는 거예요. แล้วก็คุณพ่อคนนั้นบอกว่าพระเจ้าเรียกผม 네, 예수님, 성령님 뭐 이런 거 모르니까 그냥 하나님이 제 안으로 쑥 들어오셨다고 말했습니다. เขาไม่รู้จักชื่อว่าพระเจ้าหรือพระเยซูพระวิญญาณแต่อยู่ๆก็เขาก็บอกว่าพระเจ้าเข้ามาในเขาตอนนี้ 아, 그러더니 설교를 다 알아듣는 겁니다. หลังจากวันนั้นนะครับ เมื่อเราเทศนาเขาเข้าใจได้หมดเลย 사실 성령 그 연세에 성경을 그 성경 말씀을 전할 때 알아듣는다는 게 쉬운 일이 아니죠. ถ้าอายุ 80 นะครับฟังคำเทศนาหรือฟังพระคำของพระเจ้าเข้าใจไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ 예, 젊은 성도들도 교회 와서 그걸 알아듣기까지 시간이 많이 걸리는 사람들이 있습니다. เพราะว่าพี่น้องที่มีอายุน้อยก็ตามเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วจนถึงมีความประจักษ์แจ้งเพื่อเข้าใจนะครับใช้เวลาประมาณหนึ่ง 그 완전히 어린아이 같이 돼가지고 교회만 오면 그냥 우리한테 와서 공손하게 인사를 하시고 그랬습니다. ก็เลยคุณพ่อคนนั้นนะครับทุกอาทิตย์ที่มานะครับเขาก็ทักทายแบบทอมใจมาก 그래서 우리는 원래 그분이 그런 분인 줄 알았어요. ผมก็ดิฉันก็คิดว่าคุณพ่อคนนั้นบุคลิกแบบนี้ 나중에 알고 보니까 이분이 그 술만 드시면 주사가 있다고 합니다. ก็หลังจากนั้นนะครับดิฉันก็ได้รู้ว่าคุณพ่อคนนั้นนะครับมีวันไหนที่ดื่มเหล้า 그래서 음식점 같은 데 가서도 아주 못되게 술만 드시면 그 일하는 사람 못되게 굴고 ถ้าวันไหนที่เมาเหล้าเขาทำลายคนอื่นมาก 예, 집에서도 또 며느리들 못되게 굴고 해서 사람들이 정말 싫어했습니다. ก็วันไหนที่ดื่มเหล้าเขาทำลายบ้านทำลายข้างนอกก็จึงคนที่อยู่รอบข้างไม่มีใครชอบเขาเลย 예, 예수 믿고 성령을 받더니 완전히 사람이 딴 사람이 된 거예요. แต่วันไหนที่เชื่อพระเยซูคริสต์รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเขาเปลี่ยนชีวิตทันทีเลย 예, 그렇게 술만 먹으면 주사가 있는데도 매일 술을 드셨답니다. ก็แม้ว่าเขาดื่มเหล้าแล้วนิสัยเปลี่ยนก็ตามเขาดื่มเหล้าทุกวันเลย 근데 그 술을 하루아침에 다 끄는 겁니다. แต่วันนั้นตั้งแต่วันนั้นนะครับเขาเลิกเหล้าเลย 그래서 그 딸이 물어봤대요. เพราะฉะนั้นลูกสาวนะครับถามว่า 아니 술을 그렇게 마시고 싶은데 참는 거냐 아니면 술이 먹고 싶지 않냐 물어봤답니다. กินเหล้าทุกวันมาแต่ทำไมช่วงนี้นะครับไม่ดื่มสักแก้วเลย ก็มีอะไรก่อขึ้น 근데 그분이 하신 말씀이 아, 나는 술 먹고 싶은 생각이 없어졌다 이렇게 말씀하셨어요. แต่คุณพ่อก็บอกว่าไม่ใช่ตั้งใจไม่ดื่มแต่อยู่ๆก็ไม่อยากกินเลย 예, 성령을 받으면 능력을 받는다고 했죠. ไม่ความว่าเรารับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเราก็ได้รับฤทธานุภาพของพระอง 그분이 ค์ 여러 가지 능력도 받았겠지만 하나님의 말씀을 이해하는 능력과 ตอนที่เขารับพระวิญญาณบริสุทธิ์คงมีฤทธานุภาพหลายชนิดมาก แต่ว่าคือมีฤทธานุภาพที่เข้าใจพระคำก็มี 예, 술을 끊는 능력이 그냥 즉시 나타난 것이죠. และฤทธานุภาพที่ยกเลิกเหล้าก็จะเข้ามาทันที 또 최근에 우리 교회 그 미국에 있는 교회에 어떤 그 집회가 있었습니다. มีวันหนึ่งที่เราเข้าค่ายเพื่อสอนพระคำนะครับ 근데 거기 이제 딴 교회 다니는 그 여자 권사님이 한 분이 참석을 하셨어요. แต่ที่นั่นนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นมัคคณายกในคริสตจักรที่นั่นก็เข้ามา 기도를 받으실 때 이렇게 막 소리를 지르시고 했습니다. ช่วงที่ดิฉันวางมืออธิษฐานเขาตะโกนเลยนะครับ 예, 그분도 80이 넘으신 เขา 분이셨어요. ก็อายุ 80 กว่า 아주 어릴 때부터 신앙생활 오래 하신 분이었습니다. เขาก็เชื่อพระเยซูตั้งแต่เด็ก 그런데 늘 좀 시달림이 있었어요. แต่ว่าตั้งแต่เด็กนะครับเขาก็จะมีการกดขี่ 그리고 마음이 행복하지 못하니까 옆에 사람들 불편하게 했습니다. เขาก็เข้าใจตัวเองไม่ได้ ก็เลยให้คนที่อยู่รอบข้างก็ไม่สบายใจด้วยเช่นกัน 근데 그분이 그 기도를 받고 나서 뭔가 자기에게서 나갔다고 얘기를 했습니다. หลังจากเขาถูกวางมืออธิษฐานแล้วเขาก็บอกว่ามีอะไรออกจากเขา 그러더니 자기 가지고 있던 모든 짐이 한꺼번에 다 없어지고 그리고 잠도 잘 자기 시작했습니다. หลังจากนั้นนะครับก็เขาก็จะเบาตัวและเขาก็หลับสนิททุกวัน 그뿐 아니라 그 남편이 치매를 앓고 있는데요. ถ้ามากกว่านี้นะครับ
สามีเขานะครับเขาเป็นคนขี้โรคขี้ลืม 예, 딸이 증거하기를 그 어머니가 아버지의 그 병간호를 하면서 화도 하나도 안 내고 너무 잘하고 있다고 합니다. 너무 유연했다고 얘기해요. สามีเขาเป็นอัลไซเมอร์นะครับ แต่ว่าเอ่อทุกครั้งที่เขาดูแลสามีของตัวเองบ่นตลอด แต่ว่าหลังจากเขาถูกวางมืออธิษฐานแล้วนะครับ ไม่ค่อยบ่นเลย 예, 그분도 80이 넘은 권사님이셨습니다. ก็ผู้หญิงคนนั้นก็อายุ 80 ที่เป็นมัคคณายกมา 예, ตลอด 성령이 임하면서 누군가는 들어왔다고 하고 누군가는 뭐가 나갔다고 하고 그렇지만 어떤 능력이 역사한 것은 공통점이 있었습니다. เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตเขาแล้วนะครับ พวกเขาก็บอกว่าบางคนบอกว่ามีอะไรออกจากเขา มีอะไรที่เข้ามาเขาก็ตามแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือชีวิตพวกเขานะครับเปลี่ยน 예, 얼마 전에 저희는 이제 어떤 집회에 참석했습니다. ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับดิฉันก็มีโอกาสที่เข้าค่าย 근데 우리 딸이 우리 이제 사위가 이제 목회를 하고 있고 또 우리 딸이 같이 사역을 하고 있습니다. ลูกสาวกับลูกสะใภ้ก็รับใช้พระเจ้า 예, 나가서 찬양도 인도하고 แล้วเขาก็นำนมัสการ 그리고 한 달에 한 번쯤 설교도 하고 딸이 한 달에 한 번쯤 설교도 합니다. เดือนละหนึ่งครั้งลูกสาวก็เทศนาด้วย 근데 우리 딸은 설교할 때 사람들 눈을 쳐다보지 못해요. 누가 쳐다보지 못해 우리 딸이 설교할 때 사람들 눈을 쳐다보지 못해요. สำหรับลูกสาวนะครับตอนเทศนาเขาไม่สามารถมองตาสมาชิกได้เลย 그래서 이제 아빠가 늘 설교하고 나면 사람들의 눈을 쳐다보면서 얘기해라라고 말합니다. เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็บอกหลายครั้งว่าลูกสาวตอนเทศนานะครับต้องมองตาของคนที่นั่ง 근데 우리 딸이 하는 얘기가 자기는 어려서부터 사람들 앞에서 얘기하는 게 너무 힘들었다고 แต่ลู 말해요. กสาวก็ตอบกับคุณพ่อว่าตั้งแต่เด็กไม่สามารถมองตาของคนได้ เพราะว่าอาย 그래서 그거를 다 극복하고 지금 찬양인도 하고 설교도 하고 있지만 이렇게 눈으로 이렇게 쳐다보는 건 힘든 겁니다. แม้ว่าเขาก็ขี้อายก็ตามเขาก็นำนมัสการได้ และเขาก็จะขึ้นมาเทศนา 예, 고쳐야 된다는 거 알지만 그게 안 된다고 말했어요. รู้ว่าต้องแก้แต่ว่าเขาบอกว่าเขาทำไม่ได้ 근데 그 집회에 참석하면서 은혜를 받았습니다. แต่หลังจากเขาเข้าค่ายนะครับ 예, 그 전에 자기가 자기 자신에 대한 그 안전감이 없어서 이런 문제가 있다는 걸 알았습니다. ก่อนเข้าค่ายเขาก็รู้แล้วว่าเพราะเรื่องความปลอดภัยเขาก็จะมีเรื่องนี้ในตัว 그래서 이걸 고쳐야 되는데 이걸 어떻게 고쳐야 되나 해서 고백을 하고 기도를 해야 되나라고 생각하고 있었습니다. เขาก็คิดว่าอันนี้แก้ยังไงควรอธิษฐานไหม 근데 그 집회 참석하면서 성령 충만함을 받더니 어떤 기도를 하기 시작했습니다. แต่หลังจากเข้าค่ายแล้วนะครับเขาก็เริ่มอธิษฐาน 그러더니 우리 그 딸이 간증하기를 그 성령의 충만함을 받으면서 그게 그런 그 자기 안에 있던 그 불안정적인 것들이 떠났다고 말했습니다. ก็ลูกสาวก็บอกว่าตั้งแต่เข้าค่ายนะครับอะไรนะเรื่องเกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยนะครับจะออกจากใจเขา 예, 그리고 그 다음 주 우리 딸이 설교하는 주였는데요. แล้วก็อีกอาทิตย์หน้าเป็นอาทิตย์ที่ลูกสาวต้องเทศนา 예, 이런 간증을 하면서 사람들 눈을 잘 쳐다보고 있었습니다. พอตั้งแต่วันนั้นไปนะครับลูกสาวดิฉันก็มองตาสมาชิกได้แล้วนะครับ 예, 제가 몇 가지 간증을 여러분하고 나눴는데 각자 다 다른 종류의 간증이지만 공통점은 뭐냐면 성령님의 역사로 뭔가 한 번에 변할 수 있다는 것입니다. ดิฉันก็เป็นพยานหลายคนให้พี่น้องฟังนะครับแต่สิ่งที่ดิฉันอยากจะบอกให้กับพี่น้องที่อยู่ที่นี่นะครับแม้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะอยู่กับพี่น้องก็เหมือนกัน แต่ว่าหลายเรื่องนะครับเราสามารถเปลี่ยนทันทีได้ด้วย 예, 성경이 말한 성령이 임하시면 너희가 권능을 받는다, 능력을 받는다 한 능력이 여러분 안에 있습니다. ไม่ความว่ามีใครที่รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาก็ได้รับฤทธานุภาพของพระองค์นะครับ 그것을 우리가 불로 표현을 할 수 있겠습니다. เรื่องนี้นะครับเราเปรียบเทียบกับไฟก็ได้ 예, 불은 빛이 있고 그 다음에 뜨거움이 있죠. ไฟนะครับมีความแสงสว่างด้วย แล้วก็มีความร้อนด้วย 빛은 우리에게 비춰주는 역할을 합니다. ไฟนะครับทำให้เราเห็นสว่างนะครับ 예, 어두운 가운데 빛을 비추게 되면 우리가 어두운 가운데 헤맬 필요가 없습니다. ถ้าในความมืดนะครับมีความแสงสว่างนะครับเราไม่ต้องหันไปหันมาได้ 예, 불은 태우는 작업을 하죠. ไฟนะครับเผา 그래서 히브리서에는 여호와는 하나님은 소멸하는 불이시라고 말했습니다. ฮิบรูก็เขียนว่าพระเจ้าเป็นไฟที่เผา 예,
이 간증을 했던 사람들의 그 간증 안에서 우리가 알 수 있는 것은 뭔가 태워졌다는 것입니다. เท่าที่เราได้ยินคำพยานแต่ละคนนะครับเราก็รู้แล้วว่าข้างในพวกเขาบางอย่างที่บางอย่างนะครับก็พระวิญญาณเข้ามาแล้วพระวิญญาณก็เผา 예, 여러분 안에 이 불이 있습니다. ในชีวิตพี่น้องแต่ละคนก็มีอะไรครับมีไฟด้วยเช่นกัน 예, 그것을 잘 인식하는 것이 중요합니다. ก็เลยสิ่งที่เหลือก็คือเราควรจะลึกถึงไฟฤทธานุภาพที่อยู่ข้างในพี่น้อง 또 잘 타오를 수 있도록 우리가 잘 관리하는 것이 필요하죠. แล้วก็เพื่อใช้เรื่องนี้เต็มที่นะครับเราควรจะดูแลและคุมด้วย 우리는 그리스도 안에서 거듭나서 이제 하나님의 나라를 우리가 상속받은 자입니다. เราเป็นผู้ที่ได้รับมรดกแผ่นดินสวรรค์เมื่อเราหลับเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้า 예, 우리는 오늘 죽어도 천국을 가게 되죠. สมมุติว่าเราวันนี้เสียชีวิตไปก็ตามเราก็ไปสวรรค์ทันที 그런데 하나님께서 우리를 천국으로 데려가지 않으시고 이 땅에 두셨습니다. แต่ว่าพระองค์ไม่พาไปแผ่นดินสวรรค์ทันทีพระองค์ยังให้ทุกท่านนะครับอยู่ที่นี่ 예, 이 땅에서 뭔가 할 일이 있다는 것입니다. เพราะว่ามีบางอย่างที่พระเจ้าอยากให้เราอยู่ที่นี่ 우리가 이 땅에 살아있는 동안 하나님의 자녀로 살아갑니다. เราดำเนินชีวิตบนโลกนี้นะครับที่ตำแหน่งเป็นอะไรนะลูกของพระเจ้า 첫 번째는 우리가 이 땅에 살면서 아들의 형상을 본받는 일을 해야 하는 것입니다. เพราะฉะนั้นเป้าหมายของพระเจ้าที่ให้เราอย่างอยู่ที่นี่นะครับที่หนึ่ง 네, 로마서 เราควรดำเนินชีวิตตามพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ตอนที่อยู่บนโลกนี้ 예, 로마서 8장 29절에서는 รมเดี๋ยวจัง 로마서 8장 29절이요. ลมบทที่8 8장 29절. โรมาส 8장 29절. 29절이요. 네, 네. รมบทที่8ข้อที่29บอกว่า 우리를 그 자기 아들의 형상과 일치하게 하려고 부르셨다고 말합니다. พระองค์ก็บอกว่าพระองค์เรียกเราเพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีทำกลางพี่น้องจำนวนมาก 그래서 우리가 이 땅에 사는 동안 그분의 형상을 본받는 일을 지속적으로 해야 합니다. เพราะฉะนั้นเมื่อคริสเตียนหายใจที่บนโลกนี้นะครับเราควรจะดำเนินชีวิตเพื่อเราใช้ชีวิตตามลักษณะของพระเยซูคริสต์ 예, เจ้า 예수님은 이 땅에 사시면서 모든 것을 다스리고 사셨습니다. สำหรับพระเยซูคริสต์เองนะครับครอบครองทุกสิ่งที่อยู่ในชีวิตของตัวเอง 예, 그렇게 되기까지 우리가 계속 전진해야 합니다. จนถึงเราใช้ชีวิตแบบนี้ได้นะครับเราควรจะเจริญเติบโต 예, 그리고 또 한 가지는 우리가 이 땅에서 각자 하나님이 예, 시킨 일이 있다는 것입니다. 네. 시킨 일, 부르심. แล้วก็เรื่องที่สองนะครับเราทุกคนนะครับมีงานที่พระเจ้าฝากมา 그래서 이 땅에서 우리가 그 아들의 형상을 본받으면서 그분이 우리 각자에게 시킨 일을 하는 것이 우리가 해야 될 일입니다. เพราะฉะนั้นหน้าที่พี่น้องคริสเตียนนะครับที่บนโลกนี้นะครับทั้งสองเรื่องเมื่อเราดำเนินชีวิตแต่ละวันแล้วค่อยๆเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นบุคลิกเหมือนพระเยซูมากขึ้นและเราก็เอาบุคลิกที่เหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นมาใช้ชีวิตตามเป้าหมายของพระเจ้าที่พระองค์เรียกเราในชีวิตของคุณ 그래서 이제 그런 여정을 우리가 걷고 있는 것입니다. เรากำลังดำเนินชีวิตตามนั้นอยู่ 우리가 변모하고 아들의 형상을 닮아가면서 또 우리가 그분이 시킨 일을 하는 것이죠. เราได้รับการเปลี่ยนชีวิตเรื่อยๆเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้น และเราก็ใช้ชีวิตตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้าที่อยู่ในเรา 이건 지속적인 그 과정입니다. นี่เป็นไม่ใช่สิ่งที่เราทำได้ทันทีนี่เป็นสิ่งที่ต้องทำเรื่อย 예수님은 마태복음 4장 19절에서 말씀하셨습니다. มาทิวบทที่4ข้อที่19พระเยซูบอกว่า 나를 따라오너라 내가 너희를 사람 낚는 어부가 되게 할 것이다. ตามเรามาเราจะให้ทุกท่านเป็นชาวประมงนะครับ 예, 이것은 우리가 주님을 따라가면서 계속 변한다는 것이죠. ก็บอกว่าเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้หาคนดังหาปลา 그래서 이제 사람 낚는 사람이 되어지는 것입니다. ก็ไม่ความว่าให้คนจำนวนมากนะครับตามหาพระเยซู 예, 마태복음 11장 29절에서는
มาทิวบทที่11ข้อที่29 내 멍에를 베고 나에게서 배우라고 말했습니다. พระองค์ก็บอกว่าเบกเอกของเราและติดตามเรามา 그러니까 주님과 동행하는 삶을 살면서 그분께 배우는 것이죠. 계속. ไม่ความว่าการดำเนินชีวิตคริสเตียนก็คือเราเรียนจากพระเยซูเรื่อยๆไป 갈라디아서 4장 19절에서는 แล้วคาลาเทียบทที่4ข้อที่19นะครับ 너희 안에 그리스도가 다시 형성될 때까지 내가 해산을 하는 수고를 다시 한다고 말했습니다. จนถึงพระลักษณะของพระเจ้าสำเร็จในภายในท่านเปาโลก็บอกว่าเขาตั้งใจรับใช้ปรนนิบัติพี่น้อง 예, 그러니까 사도 바울이 누군가를 전도하기 위해서 정말 산고를 치르는 그런 기도를 했습니다. เปาโลนะครับเขาตั้งใจประกาศข่าวประเสริฐกับพี่น้องจำนวนมาก และจนถึงพวกเขาโตขึ้นนะครับเขาก็ใจราคาที่สูงมาก 근데 이제 그 사람이 예수를 믿게 됐는데 이제 다시 그 사람 안에서 그리스도가 형성되도록 다시 산고를 치러야 된다고 말했습니다. เพราะฉะนั้นเปาโลก็บอกว่าเพื่อท่านรับเชื่อพระเยซูคริสต์ก็คงตั้งใจมาก แต่เพื่อท่านบุคลิกเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นก็ตามผมก็จะตั้งใจมากด้วยเช่นกัน 예, 로마서 12장 2절도 말하죠. แล้วก็โรมบทที่12ข้อที่2ก็บอกไว้นะครับ 예, 우리 그리스도인은 이 세상과 일치하면 안 됩니다. ก็คริสเตียนนะครับไม่ควรคิดตามโลกนี้นะครับ 예, 생각을 새롭게 해야 돼요. เราควรจะได้รับการเปลี่ยนจิตใจใหม่ 그러면서 변화가 일어나게 됐죠. งั้นเราก็จะมีการเปลี่ยนชีวิต 그 변화가 일어나면 하나님의 뜻대로 살아갈 수 있다는 것입니다. ถ้าเรามีการเปลี่ยนชีวิตนะครับไม่ความว่าเรากำลังใช้ชีวิตตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้าอยู่ 예, 우리는 생각을 바꿔야 하는 것입니다. ไม่ความว่าเราควรจะเปลี่ยนความคิดเรา 그러면서 변화가 일어나죠. จากที่นั่นนะครับมีการเปลี่ยนชีวิต 그래서 하나님은 우리가 그 변화를 일으키길 원하십니다. เพราะฉะนั้นพระองค์อยากให้เราเปลี่ยนชีวิตเรา 우리가 예수를 믿을 때 의롭게 되는 것은 그냥 구원받음으로 의롭게 되었습니다. เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์นะครับเราได้เป็นผู้ชอบธรรมของพระองค์ทันที ด้วยความเชื่อ 예, 그러나 의롭게 살아가는 것은 우리가 해야 될 일이 있습니다. แต่ว่าเราดำเนินชีวิตเหมือนคุณชอบธรรมนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำ 예, 예수 믿는 사람과 예수 믿지 않는 사람은 달라야 하죠. ชีวิตพระเยซูคริสต์คนที่เชื่อพระเยซูคริสต์กับคนที่ไม่เชื่อนะครับควรจะแตกต่างกัน 예, 예수 믿는 순간에 우리가 의롭게 되었지만 เมื่อเราเชื่อพระเยซูเราได้เป็นคนชอบธรรมทันทีก็ตาม 의로운 삶을 살아가는 것은 이제 우리가 하나하나 말씀을 따라 우리를 변화시켜 가야 되는 것입니다. คนชอบธรรมนั้นควรจะดำเนินชีวิตเหมือนผู้ชอบธรรมนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำเรื่อยๆไป 그러자면 우리가 그리스도 안에서 우리가 누구인지 정체성을 잘 알아야 합니다. เพื่อทำจุดนี้ได้นะครับเราควรจะรู้ตัวเองว่าคริสเตียนเป็นใครในพระเยซู 그래서 하나님의 말씀으로 늘 우리 정체성을 새롭게 해야 되는 เพราะ 것입니다. ฉะนั้นเอาพระคำของพระเจ้ามาเราควบคุมจิตใจของเรา 그러면서 성령님이 우리 안에 거주하시는 그분과 함께 계속 동행하는 삶을 살아갑니다. และเราดำเนินชีวิตด้วยกับพระวิญญาณที่อยู่ข้างในเรากับพระคำนี้ 예, 늘 그분과 교통하죠. เราสื่อสารกับพระวิญญาณที่อยู่ข้างใน 그래서 เรา 우리가 하나하나 고쳐가는 ก็ 것입니다. เลยเราค่อยๆเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ข้างในเราเหมือนพระคำมากขึ้น 예, 옛날 같으면 누군가가 나에게 잘못했을 때 내가 하는 방식이 있었을 겁니다. สมมุติถ้ามีคนที่ตั้งใจทำผิดต่อเรางั้นเราก็มีบางอย่างที่ตอบสนองให้กับพวกเขา 그러나 이제는 우리가 그리스도의 명령을 따라 우리가 그를 용서해주고 แต่ว่าตั้งแต่นี้ไปนะครับเราก็รู้ว่าพระเจ้าต้องการอะไร และผู้ชอบทำอะไรได้งั้นเราตัดสินใจอภัย 또 ให้เขา 축복해줍니다. 또 축복해줍니다. มากกว่านั้นเราก็อวยพรเขาต่อ 그렇게 우리가 하나하나 변모되어 가는 것이죠. แสดงว่าเราค่อยๆเปลี่ยนตามนั้นไป 이런 과정 가운데 우리가 있습니다. เราคริสเตียนนะครับอยู่ในระยะเดินทางนี้ 예, 이런 과정 가운데 우리 안에 있는 그 불이 빛과 그 다음에 그 불의 역할을 하는 것입니다. เพราะฉะนั้นความแสงสว่างที่อยู่ข้างในเราที่พระเยซูสำเร็จมานะครับจะทำหน้าที่นั้นเลยนะครับ 예수님은 우리를 세상의 빛이라고 말씀하셨습니다. พระเยซูคริสต์ก็บอกว่าท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างของโลก 예, 예수님 요한복음 9장 5절에서는 나는 세상의 빛이라고 말하셨어요. โยมบทที่9ข้อที่5ก็บอกว่าพระองค์เป็นแสงสว่างนะครับ 예, 내가 세상에 있는 동안은 세상의 빛이다 그렇게 말씀하셨죠. พระเยซูบอกว่าเท่าที่
พระองค์อยู่บนโลกนี้นะครับพระองค์ก็บอกว่าข้าพเจ้าเป็นแสงสว่างของโลก 그러나 예수님은 이 세상에 생을 마치시고 이제 이 세상을 떠나셔야 했습니다. หลังจากพระเยซูคริสต์นะครับสำเร็จการงานของพระเจ้าที่ฝากไว้พระเยซูนะครับพระองค์ก็ต้องออกจากโลก 예, 마태복음 5장 14절에서 너희는 세상의 빛이라라고 말씀하십니다. จากนั้นไปมาทิวบทที่5ข้อที่14บอกว่าท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างของโลก 예, 산 위에 있는 성읍이 숨기지 못할 것이다. เพราะฉะนั้นเมืองที่อยู่ใต้ภูเขานั้นไม่สามารถซ่อนความแสงสว่างในเราได้ 예, 만약에 산 위에 마을이 있어서 집집마다 불을 켜고 있으면 그 숨겨질 수가 없죠. ถ้าบนภูเขานะครับมีหมู่บ้าน แล้วก็ในหมู่บ้านนั้นจะมีแสงนั่นจะไม่สามารถซ่อนได้เลย 예, 우리 마태복음 5장 14절 16절 같이 한번 ก็เราจะ 읽어볼까요? อ่านมาทิวบทที่5นะครับมาทิวบทที่5ข้อที่14นะครับเราจะอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกนครซึ่งอยู่บนภูเขาจะถูกปิดบังไว้ไม่ได้เอเมน 아멘. 예. 우리 빛이 사람들에게 비치게 16절 읽으셨나요? 아직 안 읽었습니다. 16절. ข้อที่16ก็อ่านด้วยกันนะครับ1 2 3ทำนองเดียวกันพวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทางปวง เพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำพวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์เอเมน 네, 그래서 우리 빛이 사람들에게 비치게 하라고 말하고 있습니다. ที่นี่ก็บอกว่าจงส่องสว่างแก่คนทางปวง 그럼 그 빛이 비쳤는지 어떻게 알 수 있을까요? เรารู้ได้ยังไงว่าเราส่องสว่างอยู่ 예, 우리 선행을 본다는 것입니다. ก็ส่องสว่างไม่ความว่าพวกเขานะครับเห็นการทำดีของเรา 그 빛이 내가 선행을 하게 만들었죠. ความแสงสว่างที่อยู่ข้างในเรานะครับทำให้เราส่องความแสงสว่างพันทางการทำดี 예, 그 세상 사람들은 우리 안에 있는 빛을 보지 못하지만 우리의 선한 행동을 보고 하나님께 영광을 돌리게 되는 것입니다. คนที่อยู่บนโลกนี้นะครับไม่สามารถเห็นความแสงสว่างนั้นได้ แต่เขาเห็นการกระทำของเราแล้วเขาก็จะเห็นความแสงสว่างที่อยู่ข้างในเรา 하나님께서 여러분을 통해서 일하실 수 있게 되는 것입니다. ไม่ความว่าพระเจ้าสามารถทำงานผ่านทางชีวิตคุณ 예, 그렇게 하려면 여러분이 그 안에 있는 그 능력을 인식해야 합니다. ถ้าเราอยากจะทำแบบนี้นะครับเราควรจะลึกถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่อยู่ข้างในตัวเอง 예, 성경은 이 영광이 우리 안에 있다고 말합니다. พระคัมภีร์บอกว่าพระสิรินั้นอยู่ข้างในพี่น้อง 예, 영광이 빛이죠. พระสิริคือความแสงสว่างนะครับ 예, 에베소 3장 16절 한번 보겠습니다. เราจะอ่านเอเฟซัสบทที่3นะครับเอเฟซัสบทที่3ข้อที่16 16절부터 몇 절까지? 네, 16절부터 20절까지. 네. 예. ตั้งแต่ข้อที่16ถึงข้อที่20เราจะอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3ข้าพเจ้าทูลขอให้ประทานความเข้มแข็งภายในจิตใจด้วยฤทธานุภาพที่มาทางพระวิญญาณของพระองค์ แก่พวกท่านตามพระสิริอันอุดมของพระองค์ ให้พระคริสต์ประทับในใจของท่านโดยทางความเชื่อ ให้ท่านได้อย่างลาดและตั้งมั่นอยู่ในความรักข้าพเจ้าทูลขอให้ท่านสามารถเข้าใจร่วมกับธรรมิกชนทั้งหมดถึงความกว้าง ความยาว ความสูงและความลึก คือให้สับซึ้งในความรักของพระคริสต์เกินความรู้ เพื่อพวกท่านจะได้รับความบริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม ขอให้พระเกียรติมีแต่พระองค์ ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้มากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิด โดยฤทธานุภาพที่ทำกิจอยู่ภายในเอเมน 아멘. 네, 그래서 성경에서 영광이란 말이 나오면은 여러분이 그 빛을 생각하면 됩니다. เพราะฉะนั้นเมื่อวันไหนที่เราอ่านคำว่าพระสิริในพระคัมภีร์นะครับเราเปรียบเทียบกับความแสงสว่างได้ 네, นะครับ 16절에 하나님께서 그 영광의 능력의 풍성함을 따라 그의 성령을 통해서 너희 속사람을 강건케 한다고 얘기하고 있습니다. สำหรับเอเฟซัสบทที่3ข้อที่16ก็บอกว่าข้าพเจ้าทูลขอให้ประทานความเข้มแข็งภายในจิตใจด้วยฤทธานุภาพที่มาทางพระวิญญาณนะครับ
그래서 성령을 통해서 그 불의 능력으로 우리를 강건케 한다라는 말과 같은 말이죠. ไม่ความว่าพันทางฤทธิ์อำนาจของพระองค์พันทางไฟของพระวิญญาณนะครับทำให้ภายในคุณนะครับให้เข้มแข็งขึ้นได้ 그래서 우리가 이제 믿음으로 강건해지고 เพราะฉะนั้นเราก็เข้มแข็งขึ้นด้วยความเชื่อ 그리스도의 사랑을 이해할 때 더 충만해진다고 말했습니다. และเมื่อเราเข้าใจความรักของพระเจ้าที่อยู่ข้างในเรานะครับเรื่องนี้นะครับยิ่งมั่นคงกว่าเดิม 예, 뭔가 우리가 깨닫게 되면 점점 그 빛이 강해지는 거죠. วันไหนที่เราเข้าใจไม่ความว่าฤทธิ์อำนาจของพระองค์ก็แสงสว่างมากขึ้นกว่าเดิม 예, 20절은 말합니다. 우리 안에서 역사하시는 능력을 따라 우리가 구하는 것이나 생각하는 것보다 풍성히 하시는 그분이다. แล้วก็ข้อที่ 20 ก็บอกว่าามากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิดโดยฤทธานุภาพที่ทำกิจอยู่ภายในเรานะครับ 네, 각자가 역사하는 능력이 다르다는 거죠. ไม่ความว่าพระองค์ทำได้ทุกสิ่ง แต่ว่าภายในบุคคลนะครับมันแตกต่างกัน 그래서 어떤 사람은 그 능력이 역사하는 능력이 많아서 생각만 해도 넘치게 받는 사람이 있다고 말하고 있습니다. เพราะฉะนั้นบางคนนะครับจะคิดแค่นี้ แต่ว่าบางคนนะครับจะรับได้มากกว่าที่ตัวเองคิด 예, 어떤 사람은 구하기만 하면 넘치게 받는 사람이 있다는 แต่ 것입니다. บางคนนะครับขออย่างเดียว แต่บางคนนะครับจะรับได้มากกว่าที่ขอ 그럼 어떤 사람은 아직 거기까지 이르지 못해서 기도해도 나는 왜 잘 안 될까 이런 상태에 있을 수도 있겠습니다. แต่ว่าคงบางคนนะครับเฮ้ยทำไมเราอธิษฐานแต่ทำไมยังไม่ได้รับอะไรเลยก็มีบ้าง 예, 그것이 우리 안에 역사하는 성령의 능력, 그 불의 능력에 따라 다르다는 것입니다. เพราะว่าเรื่องนี้แตกต่างกันก็คือเราความเข้าใจแตกต่างกันกับเรื่องไฟของพระวิญญาณที่อยู่ข้างในเรา 그러나 여러분이 그리스도를 영접하고 성령을 받았다면 여러분 안에는 모두 다 그 불이 있습니다. แต่ว่าเรื่องที่แน่นอนก็คือถ้าท่านไหนที่เชื่อพระเยซูคริสต์นะครับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่เท่ากันนะครับจะอยู่กับพี่น้องทุกท่านเลยเท่ากันหมดเลย 우리 한번 고백하겠습니다. เราพูดตามนะครับ 내 안에는 빛이 있습니다. ภายในฉันมีความแสงสว่าง 그러므로 내게 우울한 날은 없습니다. เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าไม่โศกเศร้า 나는 언제나 성령으로 충만합니다. ข้าพเจ้าเต็มล้นด้วยกับพระวิญญาณ 나는 매일 영광에서 영광으로 전진합니다. ข้าพเจ้าก้าวไปข้างหน้าขึ้นไปข้างบนตามพระสิริของพระองค์ 나는 매일 능력에서 능력으로 전진합니다. ข้าพเจ้าก้าวไปจากพระสิริสู่พระสิริ 나는 매일 증가하는 영광으로 전진하고 있습니다. ข้าพเจ้าก้าวไปตามพระสิริที่มีการก้าวหน้าเสมอ 나는 항상 앞으로만 위로만 갑니다. ข้าพเจ้าก้าวไปข้างหน้าขึ้นไปข้างบนอย่างเดียว 그래서 우리가 말씀을 고백하고 우리가 누구인지 들여다볼 때 그 빛을 들여다보는 것이죠. เพราะฉะนั้นเมื่อเราสารภาพพระคำของพระองค์ เมื่อเราภาวนาพระคำของพระเจ้า เรากำลังสำลึกและลึกถึงความแสงสว่างที่อยู่ข้างในเรา 그것이 고린도후서 3장 18절이 말하는 바입니다. นี่เป็นสิ่งที่2โครินธ์บทที่3ข้อที่18บอกไว้ 네, นะครับ 고린도후서 3장 18절입니다. เราจะอ่าน2โครินธ์นะครับ 같이 읽겠습니다. 3장 18절입니다. 네, 고린도후서. 2โครินธ์บทที่3ข้อที่18ด้วยกันนะครับ1 2 3แต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว และมองดูพระลักษมีขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์ โดยศักดิ์สิทธิ์เป็นลำดับขึ้นไป เหมือนอย่างศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงเป็นพระวิญญาณเอเมน 아멘. 여기서 수건을 벗은 얼굴로 봐야 된다고 말하고 ทีนี้ 있습니다. ก็บอกว่าเราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว 예, 우리가 거기 앞뒤에 문맥에 보면 이제 그 모세가 시내산에 그 십계명을 받으러 갈 때 하나님과 함께 있었습니다. ถ้าข้อข้างหน้านะครับพูดถึงเรื่องโมเสสที่กำลังจะไปรับ10 ประการนะครับ
근데 그 모세가 하나님과 같이 있으면서 하나님의 영광이 얼굴에 묻어왔죠. แต่เมื่อโมเสสไปรับ10ประการจากพระเจ้านะครับเขาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า เพราะฉะนั้นพระสิริของพระเจ้านะครับติดในหน้าเขา 그래서 사람들이 그것을 보지 못하게 하려고 수건을 이렇게 가렸었습니다. เพราะฉะนั้นโมเสสเอาผ้าคลุมมาติดหน้าเขาเพื่อคนอื่นไม่มองหน้าเขา 근데 사도 바울이 그 영광을 말하면서 우리 그리스도 안에 있는 영광이 얼마나 큰지를 서로 비교하고 있습니다. เปาโลกำลังพูดถึงเรื่องพระสิริที่อยู่กับโมเสสและพูดถึงเรื่องพระสิริที่อยู่ข้างในเราด้วย 그거는 그 정죄하는 직분에 받은 영광이라고 말하고 있어요. แล้วก็เปาโลก็บอกว่าพระสิริที่โมเสสได้มาคือพระสิริที่กำลังทำโทษให้คนอื่น 우리는 의의 직분의 영광을 받았다고 말합니다. แต่ว่าสำหรับเรานะครับเปาโลก็บอกว่าเราได้รับตำแหน่งที่ชอบธรรม 예, 이 구약에 나와 있는 거라서 모세의 얼굴에 영광이 있던 걸 다 알고 있잖아, 이스라엘 사람들이. พวกคนอิสราเอลนะครับเขารู้ว่าจะพระสิริที่อยู่กับโมเสสก็ยิ่งใหญ่มาก 그래서 그 모세의 얼굴에 있던 그 영광이 정죄의 직분도 그만큼 있었다면 의의 직분에 우리 안에는 얼마나 많겠냐 이렇게 말하고 있는 것입니다. เขาก็บอกว่าพระสิริที่อยู่หน้าโมเสสยิ่งใหญ่ขนาดไหนเรื่องที่พิพากษาคนหนึ่งก็ยิ่งใหญ่ขนาดไหนงั้นพวกเราล่ะ 그래서 이 수건을 벗은 얼굴이라는 것은 율법을 벗은 걸 말합니다. เพราะฉะนั้นเราเอาผ้าคลุมหน้าออกไม่ความว่าเราเอาเรื่องเกี่ยวกับธรรมบัญญัตินะครับที่เอาออก 율법적인 생각을 벗지 않고는 아무리 말씀을 들여다봐야 그 영광이 많이 나타나질 않습니다. ไม่ความว่าถ้าเราเอาความคิดธรรมบัญญัติเดิมไม่เอาออกนะครับเรามองพระสิริมองพระคำมากแค่ไหนเราไม่สามารถจะเข้าใจได้เลย 그래서 그 주의 영광을 거울을 통해 본다고 얘기하고 있죠. เพราะฉะนั้นเปาโลก็บอกว่าเรากำลังมองเห็นพระสิริแบบเหมือนดูกระจกเลย 계속 들여다보면 성령으로 말미암아 우리가 영광에서 영광에 똑같은 모양으로 이룬다고 말했습니다. ถ้าเรามองกระจกนั้นโดยไม่มีผ้าคลุมไว้นะครับงั้นชีวิตของเราก็ยิ่งเปลี่ยนเป็นพระสิริสู่พระสิรินะ 예, ครับ 우리가 하는 것은 들여다보는 것뿐입니다. สิ่งที่คริสเตียนควรทำก็คือแค่มองครับ 예, 그리스도 안에 있는 내가 누구인지 들여다보는 것이죠. มองหน้าตัวเองว่าเราเป็นใครในพระเยซูคริสต์ 또 เจ้า 예수님이 어떻게 사셨는지 들여다보는 것입니다. แล้วก็มองพระเยซูคริสต์ว่าพระเยซูใช้ชีวิตยังไงมา 계속 들여다보면 내 안에 무슨 일이 일어난다는 ยิ่ง 것이죠. มองมากขึ้นงั้นมีอะไรก่อขึ้นในตัวเรา 성령께서 역사하셔서 우리가 변모한다는 것이에요. ตอนนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในเราแล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยน 그러니까 นะครับ 여러분은 이런 걸 상상하실 수 있습니다. งั้นเราก็จะคิดเรื่องนี้ได้เลย 여러분 안에 영광이 있는 것을 알고 เราควรจะรู้ตัวเองว่าในข้างในเรามีพระสิริ 계속 그걸 들여다보는 겁니다. และเรามองพระสิริที่อยู่ข้างในตัวเอง 그리스도 안에서 내가 누구이고 무엇을 가지고 있고 무엇을 할 수 있는지를 말하는 것이죠. ไม่ความว่าเราเป็นใครเราทำอะไรได้ในพระเยซูเรามีอะไรบ้างในพระเยซู 여러분이 머릿속에 한번 그려보시기 바랍니다. ลองจินตนาการดูนะครับ 여러분 안에 빛이 가득합니다. ในตัวเรานะครับจะมีแสงสว่างของพระเจ้าเต็มล้น 그리고 여러분이 그걸 계속 들여다보고 있어요. ยิ่งเรามองความแสงสว่างในเรา 예, 이 들여다보는 것은 우리가 그리스도 안에서 내가 누구인지를 계속 고백하는 것입니다. ยิ่งมองไม่ความว่าเรากำลังภาวนาและสารภาพพระคำของพระเจ้าว่าเราเป็นใครในพระเย 계속 ซู 들여다보니까 어느새 그 영광이 내 얼굴에 다 묻었어요. 내 옷에 다 묻었어요. ยิ่งมองพระสิริที่อยู่ข้างในเราแล้วนะครับพระสิรินั้นนะครับติดหน้าเราเลย 그래서 영광이 가득한 자가 됐습니다. เพราะฉะนั้นเรากลายเป็นคนที่พระสิริเต็มหน้าเลย 예, 그걸 말하고 있는 และกำลั 것입니다. งพูดถึงเรื่องนี้อยู่ 우리 영 안에는 빛이 있습니다. ในวิญญาณเรานะครับมีแสงสว่าง 그리고 그 빛은 밖으로 나와야 되는 것입니다. แล้วก็ความแสงสว่างนั้นมาเพื่อสองสว่าง 예, 그것이 안에 있지만 안에 있다는 걸 모르게 되면 그걸 활용할 수가 없죠. ถ้าแสงสว่างนั้นแม้ว่าอยู่ข้างในเราก็ตามถ้าไม่รู้ตัวนะครับไม่สามารถใช้ได้เลย 그 영광이 있다는 걸 알고 이것을 잘 다뤄서 우리가 잘 그 관리를 하게 되면 더 많이 활용할 수가 있습니다. ถ้าเรารู้ว่าพระสิรินั้นอยู่ข้างในเราแล้วฝึกใช้นะครับก็สามารถใช้ได้มากขึ้นกว่าเดิม 예, 그 영광은 점점 밖으로 많이 나타나게 되어 있지요. ไม่ความว่าพระสิริของพระเจ้านั้นจะออกมาลำดับขึ้นไปเลย 우리가 계시가 하나 일어날 때마다 그 빛은 점점 밖으로 나옵니다. ยิ่งมีความประจักษ์แจ้งเรื่องนี้นะครับพระสิริของพระองค์ก็ยิ่งมากขึ้นกว่าเดิม 우리가 말씀을 믿음으로 선택하고 움직일 때마다 그 빛은 점점 그 강하게 나타납니다. ยิ่งเราพูดตามนั้นนะครับความแสงสว่างนั้นนะครับส่องสว่างมากขึ้นกว่าเดิม 그러니까 우리가 신앙생활을 하면서 하나님의 말씀으로 우리가 계시가 증가하고 우리가 믿음으로 살고 하는 과정 가운데 우리가 모두 있기 때문에 이것은 점점 증가할 수밖에 없다는 것입니다. เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของคริสเตียนนะครับทำเรื่องนี้เรื่อยๆไปจึง
ชีวิตของเรานะครับส่องสว่างมากขึ้นเรื่องเป็นอัตโนมัติถ้าตามด้วยความถูกต้อง 예, 줄어들 수가 없어요. 이건 늘기만 하는 것입니다. มันนี่เป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นไม่มีวันที่หน่อยลง 그래서 잠언서 4장 18절에는 의인의 길은 빛나는 해와 같이 점점 더 밝아진다고 말하고 있습니다. เพราะฉะนั้นสุภาษิตบทที่ 4 ข้อที่ 18 บอกว่า ชีวิตของผู้ชอบธรรมเหมือนแสงอรุณเพราะว่ามีแต่ขึ้นอย่างเดียว 우리 안에 있는 빛을 그 염두에 두고 마음에 두고 이사야서 60장 1절은 일어나서 빛을 비추라고 말합니다. เพราะฉะนั้นอิสยาห์บทที่ 60 ข้อที่ 1 ก็บอกว่าจงลุกขึ้น เพราะว่าความแสงสว่างนั้นอยู่เข้ามาในเรา 예, 이는 내 빛이 왔고 주의 영광이 내 위에 솟아났습니다. เพราะฉะนั้นจากอิสยาห์บทที่ 60 ข้อที่ 1 ก็บอกว่า ตอนนี้แสงของพระเจ้าเข้ามาในเรา 예, 여기에 재밌는 표현이 있습니다. ที่นี่นะครับมีเรื่องที่มหัศจรรย์ก็ 예, คือ 주의 영광이 내 위에 그냥 임했다고 말하지 않고 เขาไม่ใช่บอกว่าความแสงสว่างของพระองค์ไม่ใช่บอกว่าประทับใน 내 ตัวเขานะครับ 위에 솟아났다고 말합니다. เขาบอกว่าจะเขาพลุงขึ้นออกมาจากเขา 예, 안으로부터 솟아난 거죠. ไม่ความว่าความแสงสว่างไม่ใช่ประทับนะครับ แต่ว่าเขาจะออกมาจากภายในเขา 예, 우리 모두 안에는 정말 좋은 빛이 있습니다. เพราะฉะนั้นข้างในพี่น้องแต่ละคนนะครับมีแสงสว่างที่สวยงาม 그러나 그 빛을 나타냄이 우리 사람마다 차이가 있다는 것이죠. แต่ว่าแค่ต่างกันก็คือส่องได้มากแค่ไหนนี่เป็นบุคแต่ละคนไม่เท่า 한마디로 กัน 우리가 그리스도 안에서 내가 누구이고 무엇을 가지고 있고 무엇을 할 수 있는지에 대한 그 계시가 내 생각 안에 장착될수록 빛이 환하게 밖으로 나타나게 돼 있습니다. เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความคิดของบุคคลที่รู้ได้มากแค่ไหนมั่นใจมากแค่ไหนได้ว่าเราเป็นใครในพระเยซูคริสต์เจ้า 예, 몇 년 전에 케빈 제다이라는 그 목사님이 계시는데요. มีที่สหรัฐนะครับจะมีเสียพิบาลคนหนึ่งชื่อว่าแคบินเจไดนะ 예, ครับ 미국 목사님이십니다. เขาเป็นเสียพิบาลที่อเมริกาคนหนึ่งนะครับ 그분이 죽었다가 살아난 간증을 하셨어요. เขาเป็นพยานเรื่องเกี่ยวกับเขาตายไปแล้วแต่ขึ้นจากตายยังไง 예, 병원에서 무슨 치료를 받다가 잠깐 죽으셨답니다. ตอนที่เขาผ่าตัดนะครับเขาตาย 그래서 자기 영혼이 쑥 빠져나갔대요. ช่วงนั้นเขาก็ประสบกันว่าดวงวิญญาณของเขาออกจากร่างกายที่เขาผ่า 그래서 ตัดอยู่ 영혼이 이제 천장 있는 데서 이렇게 자기 몸을 내려다보고 있는 것이죠. แล้วเขาก็จะดวงวิญญาณเขาก็ลอยไปและเขามองร่างกายของตัวเอง 근데 신기한 것을 보았다고 말했습니다. ช่วงนั้นเขาบอกว่าเขามองเห็นสิ่งที่แปลก 자기는 이제 영혼은 빠져나갔고 육체는 누워 있는데 그 육체 안에 빛이 가득했습니다. เมื่อเขาออกจากร่างกายนั้น และดวงวิญญาณของเขานะครับกำลังมองร่างกายนั้น แต่สิ่งที่แปลกก็คือร่างกายของตัวเองนะครับมีแสงสว่างมากเต็มล้นเลยข้างใน 그런데 그 빛이 밖으로 나오지 못하고 갇혀 있는 걸 봤다고 แต่ 말했습니다. เขาก็สังเกตดูว่าด้วยความแสงสว่างที่เต็มล้นด้วยข้างในเขานะครับเขาไม่สามารถออกจากร่างกายของเขาได้เลย 마치 철조끼를 입은 것 같이. 네. 철조끼를 입은 거, 철로 된 조끼. เหมือนเสื้อผ้าที่ทำจากเหล็กทำจากมังแข็งแรงนะครับจะเหมือนเขาใส่ในร่างกายเขาจนแสงสว่างนะครับไม่สามารถส่องออกมาได้เลย 그래서 몸 안에 영광이 가득한데 철조끼 때문에 빛이 잘 나오지 못하고 구멍 뚫린 명군데서만 나오고 있었다고 합니다. เพราะฉะนั้นความแสงสว่างนะครับเขาไม่สามารถส่องออกมาได้แต่ส่องออกมาได้นิดเดียวจากเสื้อเล็กที่เขาใส่อยู่ 예, 그래서 우리가 계시가 일어날 때마다 철조끼에 구멍이 더 뚫리는 거죠, 계속. ยิ่งเรามีความประจักษ์แจ้งมากขึ้นนะครับคือในเสื้อเล็กของเราก็จะขยายมากขึ้น 우리가 하나님의 말씀과 완전히 일치되어서 그 철조끼를 완전히 벗는다고 상상해 보십시오. ลองจินตนาการดูสิครับความคิดเราความเชื่อเรานะครับเหมือนพระวจนะของพระเจ้าเต็มที่แล้วนะครับเราก็มีโอกาสที่เสื้อเล็กแล้วถอดออกเต็มที่งั้นชีวิตเราจะเป็นยังไงเล่า 예, 얼마나 강한 영광이 우리 삶에 역사할 수 있겠습니까? พระสิริของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนทำงานในชีวิตของเรามากได้แค่ไหนลองสังเกตดูสิครับ 빛은 하나님이 역사하시는 시스템입니다. ความแสงระบบความแสงสว่างนะครับนี่เป็นระบบของการทำงานของพระเจ้า 빛은 어둠을 비춰주고 ความแสงสว่างนะครับเขาส่องในความมืด 그 불의 열은 잘못된 것을 태웁니다. แล้วความร้อนในไฟนะครับเขาเผาด้วยที่ 만약에 우리가 똑같은 같은 죄로 계속 또 회개하고 또 짓고 있다면 บางคนนะครับเขาทำบาปซ้ำ 그리고 계속 또 안 하려고 하지만 실패하고 있다고 걱정할 필요가 없습니다. ๆแล้วก็บางคนนะครับมาพยายามแก้แต่แก้ไม่ได้แต่ไม่ต้องห่วง 예,
하나님의 성령의 한 방이 우리를 해결해 주실 수 있습니다. เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้านะครับทันทีทันใดนั้นแก้เรื่องนี้ได้เลย 예, 그걸 믿으셔야 합니다. ควรจะเชื่อเรื่องนี้ด้วย 예, 우리가 뭔가를 방향을 정하고 가려고 할 때 성령님이 도와주시는 분이죠. เพราะว่าหน้าที่ของพระเจ้านะครับเมื่อเราตั้งเป้าหมายบางอย่างและกำลังไปที่นั่นอยู่พระองค์ก็จะช่วยเราสนับสนุนเรื่องที่เราตัดสินใจมา 예, 내가 노력도 안 하고 있는데 성령께서 막 고쳐주시는 게 아닙니다. แต่เราไม่ตั้งใจไม่สังเกตไม่ใช่ไม่ความว่าพระเจ้าจะช่วยได้เต็มที่นะครับ 우리가 우리 삶에서 있어서는 안 되는 것들, 하나님 보시기에 아름답지 않은 것들을 제거하려고 우리가 노력을 해야 합니다. ถ้าเราตั้งใจเอาสิ่งที่ไม่เหมือนกับสิ่งที่พระเจ้าให้พยายามเราเอาสิ่งสกปรกออกนะครับถ้าเราตั้งใจนั้นนะครับพระเจ้าก็ช่วยได้ 예, 그러나 그것이 자꾸 실패하는 경우에 성령님이 도와주시는 지점인 것입니다. แต่ทุกคนรู้ไหมครับถ้าเราล้มไปเรื่อยๆนะครับก็ใช่พระวิญญาณก็ช่วยเราได้เช่นกัน 예, 우리 안에 있는 빛이 밝을수록 사람이 변화하는 것이죠. ยิ่งข้างในเรานะครับจะแสงสว่างมากขึ้นแล้วชีวิตเราก็เปลี่ยนมากขึ้น 예, 하나님의 말씀이 장착돼서 빛이 강할수록 우리 인식이 달라집니다. ยิ่งความคิดเราเมืองพักคำแล้วนะครับความแสงสว่างในเราก็สามารถส่องออกมาได้เต็มที่เลย 인식이 달라지면 상황을 대처하는 방식이 달라지죠. ถ้าเราเปลี่ยนความคิดและส่องสว่างมากขึ้นแล้วนะครับเราก็มองสถานการณ์เราก็มองสถานการณ์ไม่เหมือนเดิมเลย 그 영향력이 달라집니다. แล้วก็อิทธิพลชีวิตเราก็ไม่เหมือนเดิมเลย 예, 우리가 손을 얹고 기도할 때 치유가 더 잘 일어날 것이고요. เมื่อเราวางมืออธิษฐานการรักษาโรคของพระเจ้าก็ทำงานได้ง่ายขึ้น 예, 우리가 귀신을 쫓아낼 때 귀신이 쉽게 나갈 것입니다. เมื่อเราไล่ผีก็ออกมาเยอะกว่าเดิม 예, 예수님은 아주 환한 빛으로 사신 분이시죠. 예수님은 환한 빛으로 사신 분이죠. พระเยซูดำเนินชีวิตเหมือนแสงสว่างที่สว่างมาก 그 예수님이 가시면은 귀신들이 그냥 드러났습니다. เมื่อพระเยซูไปไหนนะครับก็ผีก็หลุดออกมาเลย 그것이 예수님 안에 있던 영광이었습니다. นี่เป็นพระสิริที่อยู่ข้างในพระเยซู 예, 우리 안에도 똑같은 영광이 있다는 เราก็ 것입니다. มีพระสิริเช่นเดียวกับพระเยซูคริสต์ 그래서 우리가 이 안에 있는 빛을 잘 관리를 해야 되겠는데요. เพราะฉะนั้นเราควรจะดูแลพระสิริที่อยู่ข้างในเรา 예, 빛을 관리하는 것은 특별한 일은 아닙니다. วิธีการดูแลความแสงสว่างอยู่ข้างในเราคืออะไรครับ 예, 여지까지 여러분이 하던 일을 계속 하시는 것인데요. ไม่ความว่าเราทำเรื่องเดิมครับ 좀 더 효과적으로 할 수 있도록 우리가 함께 한번 복습하도록 하겠습니다. แต่ควรจะเราทบทวนดูว่างั้นเรื่องนี้เนี่ยทำให้เป็นประโยชน์ยังไง 예, 가장 먼저 방언으로 우리가 그 빛을 밝게 할 수 있습니다. ข้อแรกภาษาแปลกๆทำให้ความแสงสว่างของพระองค์ส่องออกมามากขึ้น 예, 여러분이 만약에 그 불을 때울 때, 예, 여러분이 불을 뗄 때 그 불을 잘 붙게 하려고 우리가 부채질을 하죠. ถ้าตอนที่เราอยากจะทำอาหารเราก็เอาถันมาจุดไฟงั้นเราจะทำยังไงครับ จุดไฟแล้วเราเอาผัดที่ถันใช่ไหมครับ 예, 방언이 바로 우리 안에 있는 불의 그런 역할을 합니다. ก็ภาษาแปลกๆนะครับหน้าที่นั้นเลย 그래서 여러분이 다 방언을 말하실 건데 혹시 방언 안 하시는 분이 혹시 있으실까요? วันนี้นะครับอยากจะอธิษฐานภาษาพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ว่าในที่นี่มีคนที่ยังไม่รับภาษาแปลกๆบ้างไหมครับช่วยยกมือขึ้นหน่อยครับใครยังพูดภาษาแปลกๆไม่เป็นโอเค 네. ขอบคุณครับ 예, ขอบคุณ 이번에 ครับ 꼭 방언을 바꿔 가시기 바랍니다. ใครครั้งนี้นะครับควรจะรับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ 예, 이것은 하나님이 주시는 기도 언어입니다. นี่เป็นของประทานของพระเจ้าที่ให้แก่พี่น้อง 예, คริสเตีย 이 น 방언을 받게 되면 기도를 아주 능률적으로 할 수 있어요. ถ้าเรารับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วนะครับเราอธิษฐานเต็มที่ได้เลย 예, 속에 있는 불을 활성화할 수 있습니다. เราสามารถไฟที่อยู่ข้างในเรานะครับให้มีแรงและให้ติดไฟได้ง่าย 예, 나머지 분들은 다 방언을 하시는 분인데 제가 약간의 요령을 알려드리겠습니다. นอกนั้นก็ทุกคนพูดภาษาแปลกๆได้ใช่ไหมครับ 예, 방언을 입에서 계속 이렇게 입만 움직이는 방언을 하지 마시고 บางคนนะครับพูดภาษาแปลกๆแบบไม่มีเสียง 자, 여러분 다 손을 갖다 두 손을 배에다 대겠습니다. ผมจะแนะนำวิธีการพูดภาษาแปลกๆที่เป็นประโยชน์ได้นะครับ ทุกคนเอามือของตัวเองมาติดในท้องของตัวเองนะครับ 네, 다 되셨어요? ทุกคนจับ 자, ท้องของตัวเอง 이제 ใช่ไหมครับ 방언을 말하는데 입에서 하지 말고 이제 배에서 해줍니다. 제가 한번 해볼게요. 하, 하, 하. 여기 지금 소리가 지금 배에서 나오죠. ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในการพูดภาษาแปลกๆให้ง่ายขึ้นยังไงนะครับ
그래서 คือ 이 จับ 배부터 ท้องแล้ว 예. แล้วออกเสียงไม่ใช่จากคอหรือว่าปาก 예, เรา 네. ให้ออกเสียงจากท้องของ 예, ตัว 내 เอง 안에 있는 영광을 주목하시고 เราสังเกตพระสิทธิ์ที่อยู่ในภายในเรา 그래서 배부터 기도가 나온다고 생각을 하시면 돼요. เราก็ควรจะลึกถึงว่าพลังของพระเจ้าออกมาจากภายในที่นี่ 자, 한번 소리를 내보세요. 하, เราจะออกเสียงแบบนี้นะครับฮะนะครับจากท้องนะครับ 하, ฮะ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  하. 하. 자, 이제 방언은 거기서부터 하겠습니다. เรานะครับพูดภาษาแปลกๆจากข้างในที่นี่ครับ 자, 원투고 시작. เราจะฝึกพูดด้วยกันนะครับ 하, 칼라보쉐, 켈라와, 맞아, 아티탄ด้วยกันนะครับ 하카야바사. โอชาคาราบาคาราบาริยา 예. ซา 자, 방언은 거기서부터 하겠습니다. เราจะอธิษฐานจากตรงนี้นะครับ เริ่มด้วยกันนะครับ1 2 3 하, 칼라보쉐, 켈라, 야, 카라바, 하야야야, 카라바리아사, 카세보사, 바리오코스켄다사, 하칼라보쉐, 하카야바사, 하카야바사, 호카바셀로쉐케, 에레스케 솔라보쉐, 엘라 카스켈로 솔라바사, 할라바야콜라, 하카야바사, 하카야바사, 할라바사, 하리케셀라보샤, 하칼라보쉐, 에르케스켈로ሼ라보쉐, 아바바사 로바쉐, 하카야, 하바셀로스켄다, 하카요스켈로샤, 바하, 디에토타라세켈로ሼ로보쉐, 하칼리오, 하바리오, 바리오, 바세, 헬로, 코셀레셀라보쉐, 헬라보쉐, 헬라보쉐, 할라보쉐, 할라보쉐, 레켈라보쉐, 레켈라보쉐. 자, 배에다 집중을 하는 것입니다. เราพูดออกมาจาก 거기 ท้อง 하나님의 ที่ 영광이 เราวางมือ 있습니다. อยู่นะครับ เราให้พระสิริออกมาจาก 예, ที่ 그 นี่นะครับ 영광을 밖으로 내는 것입니다. เราให้พระสิริที่อยู่ข้างในที่นี่ให้ออกมาจากที่นี่นะครับ 여러분이 좀 연습이 약간 필요하겠지만 그렇게 여러분이 하시게 되면 잡념이 없고 그 다음에 영적인 걸 풀어내는 데 굉장히 도움이 됩니다. ถ้าเราฝึกแบบนี้นะครับตอนพูดภาษาแปลกๆนะครับ สมองจะเงียบลงแล้วก็เราฟังเสียงของพระวิญญาณง่ายขึ้น 예, 많은 경우에 사람들이 방언을 하라 그러면 입에서만 나불나불 해요. 지금 입만 움직여요. หลายครั้งนะครับพี่น้องคริสเตียนนะครับตอนอธิษฐานพูดภาษาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเขาอาปากอย่างเดียว พูดแต่ขยับแต่ปากอย่างเดียว 그런데 방언은 우리 영이 하나님의 성령의 도움을 받아서 우리 영이 하는 기도잖아요. แต่ว่าภาษาอธิษฐานภาษาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับคือเราได้รับความช่วยเหลือพระวิญญาณที่อยู่ข้างในเรา จึงวิญญาณของเราพูดออกมาใช่ไหมครับ 근데 여기서 나오는 것보다 배에서 나오는 걸 우리가 인식해야 합니다. เพราะฉะนั้นไม่ต้องนึกถึงว่าเราพูดออกมาจากคอหรือว่าปาก แต่ว่าเราต้องนึกถึงว่าออกมาจากภายในคือท้องของเรา 제 นะครับ 우리가 지금 속 안에 있는 빛을 관리하는 걸 지금 말하고 있습니다. ไม่ความว่าเรากำลังฝึกและคุมความแสงสว่างที่อยู่ข้างในตัวเอง 사실 이렇게 기도를 지속하게 되면 여러분이 육체가 성령의 역사에 민감하게 반응하게 됩니다. ถ้าเราฝึกเรื่องนี้นะครับ ร่างกายของเราก็เคลื่อนไหวด้วยกับพระวิญญาณด้วยเช่นกัน 그러니까 머리하고 영하고 따로 노는 것이 아니라 예, 그 영과 머리가 함께 움직이게 돼요. ไม่ใช่สมองกับร่างกายแยกออกไป แต่ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ สมองของเราและร่างกายของเราเคลื่อนไหวด้วยกับวิญญาณ 예, 로마서 12장 11절은 말합니다. ลมบทที่ 12 ข้อที่ 11 ก็บอกว่า 일에는 게으르지 말고 영 안에서 열심을 내며 주를 섬기라. 한 번만 더 예, 로마서 12장 11절. ลมบทที่ 12 ข้อที่ 11 ก็บอกว่า เราจะอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3อย่าอ่อนลาอาจงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณจงปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าเอเมน 예, 영 안에서 열심을 내매라고 얘기했는데요. ทีนี้ก็บอกว่าจงมีจิตใจใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณนะครับ 예, 영어 표현에서는 영 안에서 불타올라라 이렇게 표현했습니다. ทีนี้บอกว่าจงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับคือ영어로 뭐라고? 불타오르라. 그 영에서 불타오르라. 그 말이 예. เหมือนไฟไหม้ครับ กระตือรือร้นเหมือนไฟไหม้สำหรับแปลจากภาษาอังกฤษนะครับ 예, 다른 번역본에서는 ถ้าแปลอีกฉบับหนึ่ง 빛나고 그다음에 타오르라 이렇게 표현했습니다. ถ้าฉบับหนึ่งนะครับแสงสว่าง
แสงสว่างมากขึ้นด้วยไฟไหม้ 그러니까 우리 영이 항상 빛나고 타오르는 상태여야 된다는 것이죠. ไม่ความว่าสำหรับดวงวิญญาณของเรานะครับ คือเราควรจะเป็นสภาพที่กำลังจะมีไฟอยู่ 예, 그런 상태가 되면 우리가 모든 상황을 다루는 게 달라질 것입니다. ถ้าเราถึงสภาพนั้นนะครับ เราสามารถครอบครองสถานการณ์ของเราคือแตกต่างกับเมื่อก่อน 그 영이 잘 빛나고 타오를 수 있도록 할 수 있는 것이 바로 방언 기도입니다. เพราะฉะนั้นภาษาอธิษฐานภาษาแปลกๆนะครับอธิษฐานภาษาพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นคำอธิษฐานที่เราช่วยควบคุมสถานการณ์แต่ละอย่างด้วยไฟของพระวิญญาณ 또 말씀을 묵상할 때도 이런 일이 일어납니다. และเรื่องนี้นะครับก่อขึ้นกับเมื่อเราภาวนาพระวจนะของพระองค์ 예, 말씀을 묵상할 때 계시가 일어나죠. เมื่อเราภาวนาพระวจนะของพระองค์นะครับเรามีความประจักษ์แจ้งขึ้นมา 예, 계시가 일어나게 되면 바로 그 닫혀 있던 거, 그러니까 우리 안에 갇혀 있던 영광이 밖으로 나타나게 되는 것입니다. ถ้าเรามีความประจักษ์แจ้งขึ้นมานะครับพระสิริที่ถูกซ่อนไว้ถูกบังคับไม่ส่องไปไว้นะครับปล่อยให้ออกมา 예, นะ 케빈 ครับ 제다이 목사님이 봤던 그 그림 같이 우리 쇠조끼가 계시로 많이 뚫려 나간다면 빛이 많이 밖으로 나갈 수 있겠죠. เหมือนอาจารย์เควินเจไดนะครับที่เขาใส่เสื้อเล็ก แต่ว่าความส่องสว่างของพระเจ้าออกมาน้อย เพราะว่าเสื้ออันนั้นนะครับถ้ามีความประจักษ์แจ้งขึ้นมารูในเสื้อเหล็กนะครับจะออกไปเยอะขึ้นกว่าเดิม 우리가 기도하고 또 말씀 고백하고 할 때 우리가 그 고백을 하면 어떤 일이 일어날 거라고 생각을 하잖아요. เพราะฉะนั้นหลายคนก็บอกว่าเมื่อเราอธิษฐานและสารภาพพระคำของพระเจ้าภาวนาพระคำของพระเจ้าคิดว่ามีอะไรก่อขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ 예, 그 어떤 일이 일어나는 과정에 불이 역사하는 것입니다. ก่อนที่มีอะไรก่อขึ้นในตัวเรานะครับใช่ไฟทำงานก่อน 그래서 그동안 계속 그 스트럭을 하던 어떤 죄 문제가 해결되기도 하고요. เพราะฉะนั้นตอนที่เราภาวนาพระคำของพระเจ้าเรื่อยๆนะครับไฟของพระองค์ก็ทำงานแล้วมีความบางสิ่งที่ทำลายชีวิตเราก็หลุดออกมาหรือเข้าใจออกมาว่ามีอะไรปัญหาที่ติดไว้ในเรา 예, 이 안에 있는 우리 안에 있는 영광이 계속 불타오르게 되면 연약한 육체도 치유됩니다. และเมื่อเรามีความประจักษ์แจ้งขึ้นมานะครับความอ่อนแอที่อยู่ในร่างกายก็หายไปทันที 예, 그래서 체질이 다 강건하게 되죠. ไม่ความว่าสุขภาพก็แข็งแรงขึ้นอัตโนมัติ 예, 아까 간증을 드렸듯이 우리 딸은 그 자기 가지고 있는 문제를 한 번에 해결을 했습니다. เพราะอย่างที่ดิฉันเป็นพยานเรื่องลูกสาวนะครับลูกสาวติดตัวมาหลายสิบปีแต่ทันทีทันใดนั้นเขาหลุดออกจากสิ่งเหล่านั้น 예, 이렇게 우리가 그 이 성령의 능력으로 말미암아 상황들을 우리가 해결하게 됩니다. เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะแก้ไขสถานการณ์หรือปัญหาของตัวเองด้วยไฟของพระวิญญาณ 어떤 것이든지 우리가 붙들고 하나님의 말씀과 일치시키려고 내 환경을 일치시키려고 할 때 우리에게 필요한 것은 바로 이 불의 역사입니다. 네. 우리가 어떤 문제를 가지고 하나님의 말씀이랑 환경이 안 좋은 환경을 그 하나님 말씀으로 일치시키려고 할 때 필요한 것은 불의 역사입니다. การทำงานของไฟนะครับเรื่องนี้ครับเมื่อเราเอาพระคำของพระเจ้ามาเปลี่ยนความคิดเราเปลี่ยนจิตใจของพระองค์ ให้จิตใจของเราให้ตรงกับพระคำของพระองค์จึงภาวนาอัมพระคำใช่ไหมครับใช่ครับการทำงานฝ่ายก็ช่วยให้เราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ และให้เราคิดเหมือนพระวจนะของพระองค์ครับ 예, 또 불이 잘 타오르게 할 수 있는 방법 중에 하나가 에베소 5장 18절부터 21절에 있는 말씀입니다. เพื่อไฟของพระองค์ทำงานมากขึ้นนะครับจะอยู่ใน어디라고요? 에베소 5장 18절. เอเบซัสบทที่5ข้อที่18นะครับ 예, 이것은 성령으로 충만하라고 말하고 있죠. เอเบซัสบทที่5ข้อที่18ก็บอกว่า 예. 네. 성령으로 เต็มไปด้วยกับ 충만해지는 พระวิญญาณ 방법인데요. 성령으로 충만해지는 방법인데 วิธีการเต็มไปด้วยกับพระวิญญาณคืออะไรครับ 다시 말하면 그 불이 타오르게 하는 방법이죠. วิธีการติดไฟในตัวเรา 예, 19절입니다. ข้อที่19 시와 찬송과 영적인 노래들로 지어 말하고 ข้อที่19บอกว่าจงประสายกันด้วยเพลงสดุดีเพลงนมัสการและเพลงไฟจิตวิญญาณคือร้องเพลงและสดุดีจากใจของพวกท่าน 예, 19절에 보니까 우리 경배를 말하고 있습니다. ข้อที่19บอกว่าสรรเสริญพระเจ้า
นมัสการนะครับ 여러분이 우리가 함께 모였든지 통성 기도를 하든지 아니면 집에서 혼자 기도를 할 때든지 찬송하고 แม้ว่าเรามาร่วมนมัสการด้วยเหมือนวันนี้ หรือว่าเราอยู่ในห้องส่วนตัวก็ตาม 예, 막 노래를 지어서 부르고 เราก็สรรเสริญพระเจ้ากันใช่ไหมครับ 주를 향해서 막 노래하고 주를 향해서 노래하고 เราสรรเสริญพระเจ้ากับพระองค์ใช่ไหมครับ 주님은 아름다우신 분입니다. 주님은 정말 대단하십니다. แล้วก็บอกว่าพระองค์สวยงามพระองค์ยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ 그리고 전에 불러보지 않던 곡조를 만들고 เพราะบางครั้งเราก็จะสร้างเนื้อเพลงใหม่และ 이렇게 ร้อง 할 เพล 때 ง 이 พระเจ้า 하나게 빛이 밝혀집니다. ดังนั้นจะทรงสว่างของพระเจ้าก็พลุงขึ้น 자, 그 다음에 우리가 첫 번째 방언기도 얘기했죠. ก็เลยผมดิฉันเองก็พูดถึงเรื่องภาษาพระวิญญาณอธิษฐานภาษาพ 두 ระวิญ 번째 ญาณนะครับ 말씀 묵상을 얘기했습니다. แล้วข้อที่สองคือภาวนาคือสารภาพพระคำ 예, นะครับ 세 번째는 우리 경배를 얘기했습니다. ข้อที่สามนะครับ 그리고 예, นมัสการครับ 여기 20절에 보니까 항상 모든 일에 우리 주 예수 그리스도 이름으로 감사를 하되 ข้อที่20คือนมัสการคือสรรเสริญพระเจ้าแปลว่าจงขอพระคุณพระเจ้าครับ 이게 성령 충만으로 살아가는 방식입니다. นี่เป็นวิธีการเต็มล้นด้วยกับพระวิญญาณ 예, 우리가 불평하고 뭔가 계속 그 짜증을 낼 때 성령 충만하면 사라지게 되죠. ถ้าเราบ่นหรือลินทาหรืออะไรนะครับคือเราไม่สามารถจะเต็มล้นด้วยกับพระวิญญาณได้ 예, 우리가 누군가를 원망하고 할 때 그 타오르던 불은 이렇게 줄어들게 됩니다. ถ้าเราไม่ชอบไม่รักคนอื่นนะครับคือเราก็ไม่สามารถเต็มล้นด้วยกับพระวิญญาณได้เลย 그래서 삶에서 감사하는 말은 여러분 안에 불이 지속적으로 타기 위해서 가장 필요한 말입니다. เพราะฉะนั้นคำขอบคุณจากปากของคุณนะครับจะเป็นวิธีที่ทำให้เต็มล้นด้วยกับพระวิญญาณ 그리고 여기 21절은 또 말합니다. ข้อที่21 하나님을 경외함으로 서로 복종하라. ข้อที่21ก็บอกว่าจงยอมเชื่อฟังกันและกันเนื่องด้วยความหยำเกรงพระคริสต์ 예, 하나님을 경외하는 마음으로 살아야 되고 그다음에 서로에게 선을 베풀면서 복종하라는 거죠. เพราะฉะนั้นเราควรจะยำเกรงพระเจ้า และเรายอมเชื่อฟังยอมกันซึ่งกันและกัน 예, 그럴 때 우리 안에 있는 빛은 지속적으로 타오르게 됩니다. อันนี้เป็นวิธีที่เราติดไฟพระวิญญาณข้างในเรา 예, 그리고 우리가 두 가지만 더 하겠는데요. 한 가지는 그로 신음하는 기도입니다. แล้วก็ผมจะดิฉันจะแนะนำอีกข้อหนึ่งนะครับมีอธิษฐานวิงวอนครับ 예, 이건 로마서 8장 26절 기도인데요. อธิษฐานวิงวอนนะครับอยู่ในโรมบทที่8ข้อที่26นะครับ 이것도 영의 기도인데 이거는 방언 기도랑 좀 다릅니다. อันนี้ก็เป็นวิธีการอธิษฐานด้วยพระวิญญาณก็ตาม แต่ว่าจะต่างกันนิดนึงนะครับ 여러분이 아마 이런 걸 경험하신 분도 있고 경험하지 못하신 분도 있을 겁니다. คงบางคนประสบการณ์คำอธิษฐานนี้ และบางคนคงยังไม่ประสบการณ์ 네, เรื่อง 로마서 นี้นะครับ 8장 26절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านโรมบทที่8ข้อที่26ด้วยกันนะครับ1 2 3ในธรรมนองเดียวกันพระวิญญาณก็ทรงช่วยเมื่อเราอ่อนกำลังด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าควรจะอธิษฐานขออะไรอย่างไร แต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทนด้วยการคร่ำครวญซึ่งไม่อาจกล่าวเป็นถ้อยคำเอเมน 아멘. 여기 신음한다고 했죠. ที่นี่ก็บอกว่าขอวิงวอนนะครับ 예, 성령께서 말할 수 없는 신음으로 우리를 위해 중보하신다고 했습니다. ที่นี่ก็บอกว่าเมื่อเราอ่อนกำลังพระองค์ก็อธิษฐานแทนเรานะ 이것도 ครับ 영으로부터 나오는 건데요. ที่นี่ก็บอกว่าขอช่วยแทนด้วย นี่เป็นอธิษฐานที่มาจากวิญญาณเรา 방언은 영으로부터 나와서 말이 된다면은 สำหรับภาษาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเขาออกมาจากดวงวิญญาณของเรา และออกมาด้วยเสียงจากปากใช่ไหมครับ 예, 이거는 영으로부터 나와서 그냥 신음을 하는 것입니다. ภาษาแปลกๆออกมาเป็นเสียงเป็น 예, ภาษา 단어를 말할 수가 없어요. แต่ว่าคำอธิษฐานวิงวอนที่อยู่ในข้อที่ 26 นะครับ 예. เขาก็พูดออกมาแต่ว่าไม่มีคำศัพท์ไม่มีเสียงอื่น 예, 이건 그냥 외소리를 낼 수 있겠죠. แต่ว่าจะเป็นความเสียงหนึ่งนะครับ 와 이렇게 할 수도 있겠고요. คงเสียงแบบนี้ว่าว้าแบบตกใจก็ได้ 이렇게. 예, 그러니까 뭐라고 표현할 수 없는 거죠. ก็แม้ว่าภาษามนุษย์ไม่สามารถจะเอาออกภาษานั้นได้ แต่ว่าจะมีเสียงหนึ่ง 특별히 이 기도는 다른 사람을 위해서 중보할 때 잘 활용됩니다. แต่ส่วนใหญ่คำอธิษฐานวิงวอนแบบนี้นะครับ คือส่วนใหญ่ใช้เพื่ออธิษฐานแทนคนอื่นนะครับ อธิษฐานเพื่อคน 예, อื่น 상황이 너무 말하기조차 힘든 상황인 거죠. มันเป็นส่วนสภาพที่ไม่สามารถเราอธิบายได้
그럴 때 그냥 외소리를 계속 내면서 우리가 그 중보하는 것입니다. เพราะฉะนั้นเราก็จะอธิษฐานด้วยเป็นคำอธิษฐานที่ไม่มีคำศัพท์ไม่มีภาษา 예, 신음하는 기도도 우리 영을 활성화하는 좋은 기도입니다. เพราะฉะนั้นคำอธิษฐานขอวิงวอนนะครับก็เป็นคำอธิษฐานเกี่ยวกับเราติดไฟในเราเพื่อเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ 그리고 마지막으로 믿음으로 말씀을 따라 선택하는 삶도 우리 영을 강화시킵니다. แล้วก็ข้อสุดท้ายในวันนี้นะครับเด็กทัชพร 믿음으로 말씀을 따라 선택하는 삶. ถ้าวิธีการติดไฟและติดไฟและเต็มล้นด้วยกับพระวิญญาณนะครับคือชีวิตที่ตัดสินใจตามพระวจนะด้วยความเชื่อครับ 예, 누군가를 용서하지 못하고 계속 용서하려고 그랬지만 용서할 수가 없던 사람을 오늘 결단하고 내가 용서하기로 딱 작정하고 용서할 때 그만큼 빛이 밝아지는 것입니다. สมมุติถ้าเรามีคนที่ไม่สามารถอภัยได้ไม่สามารถรักเขาได้ แต่ว่าเราตัดสินใจตามพระคำด้วยความเชื่อว่าตั้งแต่วันนี้เรารักเขาอภัยเขานะครับงั้นเราก็ติดไฟพระวิญญาณแล้วเราก็เต็มล้นด้วยกับพระวิญญาณส่งพระสิริที่อยู่ข้างในเขาก็ส่งออกมา 예, 힘들고 어려운 일이 있을 때 이것을 이기기로 승리하기로 결단하는 그 순간 그리고 딱 그렇게 움직일 때 그 빛은 밝아집니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่อนล้าเมื่อคิดว่าจะหมดแรง ถ้าเราลุกขึ้นมาตัดสินใจตามพระคำนะครับพระสิริที่อยู่ข้างในแล้วก็ออกมาทันที 예, 힘들고 어려울 때 일이 잘 될 수도 있고 못 될 수도 있고 이렇게 걱정이 되죠. ก็ตอนที่เราเหนื่อยล้านะครับคิดว่าเป็นไปได้หรือว่าเป็นไปไม่ดีโอ้ยเหนื่อยเศร้าแล้วมีความคิดหลายแบบมากขึ้นมาในหัว 근데 어느 날 이제 어느 순간에 더 이상 그렇게 가지 않고 나는 그리스도인으로 정복자보다 더 앉아있기 때문에 나는 승리하기로 결단했다라고 결단을 하고 그쪽으로 나갈 때 빛은 강해집니다. แม้ว่าเราสภาพของเรามันเหนื่อยหนักขนาดไหนก็ตามเราเลือกพระวจนะของพระเจ้าด้วยความเชื่อว่าเราจะไปทางพระวจนะของพระองค์และเราจะใช้ชีวิตตามและก้าวไปตามพระวจนะด้วยความเชื่องั้นวันนั้นแหละวันนั้นนะครับคือพระสิริที่อยู่ข้างในเราก็ออกมา 예, 우리가 우리 안에 있는 빛을 잘 관리하는 방법 몇 가지를 같이 나눴습니다. เพราะฉะนั้นดิฉันเองนะครับวันนี้นะครับแนะนำวิธีการคุมไฟที่อยู่ข้างในพี่น้องยังไงนะครับ 여러분이 다 하시던 일인데요. 네. 여러분이 여지까지 이런 거 다 하시던 일인데 นี่เป็นสิ่งที่พี่น้องแต่ละคนมันทำมานะครับ 조금 더 의도적으로 여러분의 안에 있는 영광을 의식하고 ดิฉันก็อยากจะหนุนใจให้พี่น้องว่าลึกถึงไฟที่อยู่ข้างในตัวเอง 여러분 안에 있는 영광이 제한받지 않고 밖으로 많이 나타나는 것을 사모하고 และควรจะปรารถนาพระสิริที่อยู่ข้างในตัวเองส่งออกมาในชีวิตจริงของคุณ 지속적으로 여러분이 그 더 강한 빛으로 나타날 것을 사모하고 나갈 때 하나님께서 함께 하실 것입니다. และควรจะปรารถนาพระสิรินั้นส่งออกมามากขึ้นทุกๆวันและใช้ชีวิตอย่างที่วันนี้สอนมา5ข้อนะครับงั้นพระวิญญาณที่มาเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าที่อยู่ข้างในของคุณนะครับทำงานเต็มที่ครับ 아멘. อาเมน 예, 자 우리 기도하겠습니다. เราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับ 예, 지금 배우셨던 대로 우리 안에 있는 영을 밝게 빛나게 하는 그런 여러 가지 일을 배우셨습니다. วันนี้นะครับเราเรียน5ข้อที่ให้พระสิริที่อยู่ข้างในตัวเองส่งออกมาได้ 예, 방언으로 우리 배에다 손 얹고 방언으로 배에서부터 나오는 영의 기도를 시작을 하겠고요. เราจะเริ่มอธิษฐานภาษาพระวิญญาณนะครับ 예, 기도하시다가 아까 우리 경배로 그 자연스럽게 그 새 노래를 지어서 만드셔도 되고 방언으로 찬송을 하셔도 되고 이렇게 여러 가지로 여러분의 그 빛을 밝게 만드는 그 기도를 하도록 하겠습니다. แล้วก็ตอนที่อธิษฐานภาษาแปลกๆถ้าอยากจะอธิษฐานร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยพระวิญญาณก็ร้องเพลงออกมาเลย 아멘. เอเมน 아멘 기도하겠습니다. งั้นเราจะอธิษฐานด้วย 자, 배에 จาก 손 ท้อง 얹고 นะครับ 네, 손 얹고 야, 영으로부터 방언 영으로나 배에서부터 나오는 우리 방언을 시작합니다. จากวิญญาณนะครับเราจะพูดภาษาพระวิญญาณออกมานะครับเราจะนับ1 2 3นะครับจากภายในเรานะครับ1 2 3 하카야스케샤 하칼라바사하카야 헤야바사노스케사라바살라 아리루와 코세케라바살로 세켄도스카 바바사하카야바라술라바하칼리아 헤야쿠셀라보셀라 에디디세레베세켈라부샤 하야야카세르케셀라부샤 아발라바세케레베레베세켈라부샤 아라라와칼라보세켈라부셰 에레레베하클라하리카헬라소 하바바살루스켄도 호디아노 사라바살라 하바살루시에 헤이
ya surba sulla serbe sella shula base hadio sella sukula buse adirva sulla bushella hadio sulla busha buske hadirva ya kusella budir kule shula adia basula kudi hadia da salla ha ya kuskela ya kaya ya basa ya kuskela bese ele kela kuhula bahakaya hedir bese hedir bahakaya basa adirva shurba shakala buse hela kuskela buhukula base herere bekerebe hayya karma saluske herere besekela busha arada wakarma skaluse herkela harkala bushekela iriri serebe shekela busha arada warikere shekela busha harkala ey hakaya budia ha kuskela bude hadir basunde halia hakarma se hari ya kaya baske busha bari bere sella everybody karabara basa everybody karabara basa hayya karabara basa everybody karabara basa ya ho ya kaske amala wakaya base la kula akula
อธิษฐานด้วยกันนะครับ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระบิดา 저희가 정말 아들의 형상을 본받기 원합니다. ขอพระเจ้าให้เราใช้ชีวิตตามพระลักษณะของพระคริสต์ 우리 안에 있는 영광이 밝게 빛나도록 เพื่อพระสิริที่อยู่ข้างในพี่น้อง 모든 잘못된 생각들과 잘못된 습관들을 우리가 제어하고 พระองค์ช่วยให้เราควบคุมความคิดที่ไม่ตรงกับพระคำและ 예수님이 ความบาปที่เราผิดพลาด 예수님이 이 땅에서 어떠하셨듯이 저희가 그런 자로 살기를 원합니다. อย่างที่พระเยซูคริสต์เป็นยังไงที่บนโลกนี้นะครับ เราก็อยากจะใช้ชีวิตเป็นตามนั้น 예, 저희가 가는 곳마다 하나님의 영광이 나타나게 하시고 ทุกๆวันที่เราดำเนินชีวิตตามพระ 자유함이 องค์นะครับ 있으며 พระองค์ให้เรามีเสรีภาพ 귀신이 มากขึ้น 쫓겨나게 ทุกๆวัน 하시고 และให้พวกผีนะครับจะให้อ 병든 อก 자가 ไป 치유받는 놀라운 일들이 있을 것을 믿습니다. และพระเจ้าก็ทำงานในพี่น้องทุกๆวันด้วยความสมบูรณ์ของพระองค์ 주님이 주신 이 능력, 이 빛을 저희가 잘 관리하겠습니다. ตั้งแต่วันนี้พี่น้องที่อยู่ที่นี่จะคุมไฟของพระวิญญาณที่พระองค์ประทานให้แก่พี่น้อง 늘 영 안에서 불타오르게 เราจะดำเนินชีวิตด้วยพระวิญญาณ 저희가 기도할 때 하나님 성령께서 도우시고 และเมื่อพวกเขาอธิษฐานพระวิญญาณก็ช่วยพวกเขา 고백할 때 성령께서 계시로 함께 하시며 และพวกเขาสารภาพพระคำของพระเจ้า พระองค์ก็พระวิญญาณก็ให้พวกเขามีความประจักษ์ 하나님께서 우리 입술에 파수꾼을 주셔서 และพระองค์ก็ให้เรามียามที่เฝ้าปากของพี่น้อง 늘 옳은 말 바른 말 합니다. เพื่อพวกเขาสามารถสร้างชีวิตของพระวจนะของพระองค์ 그리고 우리의 모든 삶을 통하여 주님의 영광이 드러나길 원합니다. และพันทางชีวิตพี่น้องทุกๆส่วนในชีวิต เราอยากจะเห็นพระสิริของพระเจ้าที่อ 예, อกมาจาก 오늘 ชี 한 วิตพี่น้อง 결단 위에 주님께서 기름 부어 주시고 การตัดสินใจของพี่น้องในวันนี้นะครับ พระเจ้าอวยพรให้เต็มที่ 돋는 해와 같이 점점 빛나는 그런 영광 가운데 살 수 있도록 하실 것을 믿습니다. และดิฉันเชื่อมั่นใจว่าพวกเขาดำเนินชีวิตตามพระสิริที่พระเจ้าฝากไว้กับพวกเขาตลอดไป 주 예수 이름으로 อธิษฐานในพระ 기도합니다. นามพระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. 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 거품카. ขอบคุณครับ